ธาตุดอยสุเทพโดยจัดกิจกรรมโครงการธรรมะสัญจรที่บริเวณลานพระบรมธาตุดอยสุเทพฝั่งขวามือฝนก็ตกโปรยปลายแต่พอช่วงเริ่มพิธีฝนก็หยุดนะทำให้ฝ่ายสถานที่ต้องขยับขยายนิดนึงในช่วงฝนตกแต่ก็ฝนหยุดในช่วงเข้าสู่กำหนดการที่เป็นทางการครั้งที่สองก็ได้รับการสนับสนุนจากทางเทศบาลตำบลสุเทพโดยท่านนายกพระสินของเรานะครับก็จัดดำเนินการที่ไม่ใกล้ไม่ไกลแห่งนี้ก็คือวัดโป่งน้อยตรงกับวันที่ 15 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมาครั้งที่ 3 จัดดำเนินกิจกรรมโครงการธรรมะสัญจรรถด่วนขบวนพิเศษซึ่งเดี๋ยวจะได้นำเรียนทุกคนทุกท่านว่าเหตุใดใช้ชื่อว่าโครงการธรรมะสัญจรเหตุใดใช้ชื่อว่ารถด่วนขบวนพิเศษครั้งที่ 3 ได้จัดดำเนินกิจกรรมโครงการก็โดยการสนับสนุนงบประมาณประจำปีงบประมาณ 2566 จากเทศบาลตำบลสุเทพโดยการประสานงานของท่านนายกท่านรองนายกท่านสมาชิกสภาเทศบาลหรือเรียกว่าท่านสทในแต่ละเขตพื้นที่ซึ่งจัดตรงกับวันที่ 9 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมาครั้งนี้เป็นจัตุถมงคลโอกาสวาระที่4ของการจัดกิจกรรมโครงการได้รับเมตตาอย่างสูงยิ่งในพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์วิปัสสนาซึ่งหลวงพ่อดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ในการปกครองคณะสงฆ์และงานเผยแผ่พระศาสดานั้นพระเดชพระคุณได้ดูแลตั้งแต่ครั้งดำรงตำแหน่งในส่วนของศาสนธรรมศาสนบุคคลต่อจากพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลพ่อแม่ครูบาอาจารย์บุรพาจารย์อันสำคัญยิ่งที่เราพระสงฆ์องค์เนรศรัทธาบาศกบาสิกานะครับได้เคารพนอบน้อมวันไหว้กราบเป็นต้นมาก็จะขอบอกกล่าวว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราวันที่ 21 กันยายนที่จะถึงนี้เป็นวันครบรอบชาตการถ้ายังมีชนชีพมายุอยู่ก็จะเรียกว่าอายุวัฒนมงคลนะครับเราก็ใช้ศัพท์ที่สูงขึ้นเพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นหรือว่าหลวงปู่นั้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองเมื่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ได้ละสังขารความทราบถึงพระเนตรพระกันในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดพระราชทานเกียรติยศเพิ่มขึ้นพระราชทานโกฐไม้ย่อมุม12นะครับโกฐย่อมุม12เทียบเท่าสมเด็จพระราชาคณะเพื่อตั้งประกอบสมณะอิสริยะฐานันดรศักดิ์ในพระเดชพระคุณหลวงปู่วันที่ 21 กันยายนเป็นวันคล้ายวันชาตการหลวงปู่ถ้ายังมีอายุมีเรียกว่าหลวงปู่ยังไม่ละสังขารนั้นก็จะครบอายุวัฒนมงคล100 ปีในดำริของพระเดชพระคุณเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์ได้จัดสร้างพิพิธภัณฑ์น้อมถวายให้แด่องค์หลวงปู่
ในฐานะพ่อแม่ครูอาจารย์พระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายกรรมฐานในฐานะอดีตเจ้าวาดในฐานะผู้เป็นหลักสำคัญยิ่งของการปฏิบัติธรรมในส่วนของหลักสติปัฏฐาน4นะครับก็ขอนำเรียนเป็นเบื้องต้นซึ่งในการประกอบพิธีก็จะขอกราบเรียนเชิญนะครับคุณพ่อสะอาดทองขันได้ร่วมเป็นพ่ออาจารย์มกนายกนำนะครับในส่วนของการไหว้พระรับศีลเบญตาอาราธนาธรรมต่างๆแผ่เมตตาคำเมืองน้อมกราบนมัสการลาพระสงฆ์องค์เนรวันทาน้อยนะครับกับวันทาหลวงเป็นต้นก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับว่าที่สำคัญยิ่งขอเรียนเชิญได้ลงทะเบียนก่อนนะครับเจ้าหน้าที่อาจจะไม่สะดวกที่จะนำบัญชีรายชื่อหรือว่าต่างๆมาให้ทันมาให้เซ็นที่โต๊ะเขียนชื่อเต็มนะครับนามสกุลนะครับแล้วก็ในส่วนที่เกี่ยวเนื่องอาจจะเป็นลายเซ็นหรือว่าเขตท้องที่ท้องถิ่นตามที่ทางเจ้าหน้าที่ได้พิมพ์ใบลงทะเบียนไว้เพราะว่าเราจะได้เช็คได้ครับว่าโอ้วันนี้นะชาวพี่น้องพุทธศาสนิกชนของเรากลุ่มหนุ่มสาวชาวจังหวัดเชียงใหม่และในส่วนหัววัดแต่ละวัดเจ้าอาวาสหรืออุบาสกบาสิกาแต่ละวัดมามากน้อยเท่าไหร่ก็เป็นสถิติว่าการดำเนินกิจกรรมต่างๆก็จะมีทั้งก่อนการดำเนินกิจกรรมระหว่างดำเนินกิจกรรมและก็การประเมินหรือว่าเก็บรวบรวมเอกสารหลักฐานเป็นเรียกว่าเป็นผลงานหรือเป็นแบบฉบับเป็นรูปเล่มเพื่อเราจะให้รุ่นหลังๆได้ดูต่อไปถ้าเราไปสืบค้นเราจะเห็นว่ามีวารสารต่างๆในแต่ละครั้งที่เราได้นำเรียนหรือว่ามอบให้กับศรัทธาสาธุชนและถวายคณะสงฆ์ก็จะต่อเนื่องนะครับก็จะมีองค์ความรู้มีหลักธรรมมีผู้ที่เกี่ยวข้องสนับสนุนเราก็จะได้อนุโมทนาบุญแล้วก็เป็นหลักประจักษ์ว่าเราได้ดำเนินกิจกรรมเพราะฉะนั้นท่านนอกจากจะอธิษฐานจิตร่วมทำบุญผ้าป่าด้านหน้าแล้วนะครับซึ่งนามต้นผ้าป่าก็จะเป็นการสนับสนุนในส่วนของการระดมทุนนะครับหรือว่าเพื่อสมทบทุนต่อเติมและขยายอาคารปฏิบัติธรรมของวัดร่ำเปิงตะโพธารามของเราซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์วิปัสสนาได้วางแผนงานซึ่งได้ดำเนินการบางส่วนแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการระดมทุนจากบุญกฐินสามัคคีซึ่งใกล้ออกพรรษาก็อีก2 เดือนโดยประมาณก็จะมีกฐินสามัคคีเราจะเห็นว่าอาคารปฏิบัติธรรมและจะเป็นอาคารหอฉันรองรับสำหรับอุบาสกบาสิกาผู้ปฏิบัติธรรมและเป็นอาคารเรียกว่าค้างคืนนะครับในการปฏิบัติธรรมหมายความว่าทั้งชาวไทยและต่างประเทศมาปฏิบัติธรรมก็จะมีการพักค้างแรมหลักสูตรระยะสั้น7 วัน15 วัน30 วันเป็นต้นก็จะอยู่ด้านซ้ายตรงอาคารที่เป็นตึกหลายๆชั้นนะครับก่อนที่ท่านจะวนไปจอดรถด้านซ้ายก็ขอเน้นย้ำนะครับว่ารถให้จอดที่เลยประตูโขงด้านซ้ายออกไปสักนิดหนึ่งตรงอาคารหลายๆชั้นนั้นนะซึ่งตรงที่บริเวณเป็นหลุมบ่อน้ำเยอะๆนะครับตรงนั้นหลวงพ่อจะสร้างอาคารขึ้นอีกอาคารหนึ่งก็จะเป็นส่วนพระป่าของเราที่สมทบทุนการก่อสร้างในครั้งนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อท่านเข้ามาแล้วเห็นต้นพระป่าก็ยกมือสาธุปักต้นกัลปพฤกษ์สารพัดนึกว่าผ้าป่านั้นปัจจัยนี้ขอให้เป็นแก้วสารพัดนึกทันใจท่วงทีสำหรับบุญบารมีของข้าพเจ้าเพราะว่า
เหตุใช้คำว่าสารพัดนึกนั้นเพราะว่ามันสามารถนะคำว่าใช้ว่ามันสามารถแล้วกันคือสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงนะจากต้นที่เราเสียบลงไปโดยเป็นซี่ไม้นะครับหรือว่าดอกไม้ต่างๆที่เราปักไว้ที่ต้นผ้าป่านั้นเป็นใบสีเขียวบ้างแดงบ้างเป็นลูกที่หล่นลงในกระถางต้นผ้าป่าเหรียญ10บ้าง5บ้างก็จะสารพัดนึกเป็นอิฐเป็นดินเป็นปูนเป็นทรายเป็นน้ำเป็นไฟเป็นวัสดุก่อสร้างที่มั่นคงถาวรโสภิมุนิปุงขโวกุมา ขอเรียนต้อนรับปนานดุสิตชวชาตินะครับพ่ออาจารย์ใหญ่ของเขาแห่งคนหนึ่งนะครับพ่อก็ถ้าบอกว่ากลุ่มหนุ่มสาวมีมาตลอดเนี่ยพ่อก็อยู่ยุคเริ่มต้นนะยุคเริ่มต้นเลย50ปีที่54ปีที่ผ่านมานะครับในช่วงนั้นพ่อก็เรียกว่าเป็นวัยหนุ่มวัยสาวนะครับก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆก็เป็นความงดงามวันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่าจะมีรุ่นหลานๆเหลนๆเรามาเยอะไหมนอกจาก 3-4 โรงเรียนในเขตตำบลสุเทพของเราได้มาประชันขันแข่งนะครับเรียกว่าน้อมอัญเชิญบทสรรเสริญพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณมาสวดสาธยายก็จะมีการในกำหนดการมีการสวดสาธยายตอนจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยด้วยนะครับช่วงใกล้ก็จะได้มาเตรียมความพร้อมนะลูกๆนะครับโดยการประสานงานของคณะคุณครูอันนี้ก็ต้องอาศัยแม่งานนะครับพิธีกรพูดได้แต่คนทำงานอยู่เบื้องหลังนี่สำคัญเป็นฝ่ายประสานเรียกว่า10ทิศนะครับถ้าตกหล่นบกพร่องเราร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็นำเรียนเพราะหลายภาคีเครือข่ายและโดยเฉพาะในส่วนนี้เราก็อาศัยทั้งส่วนของฝ่ายบริหารทั้งระดับองค์การปกครองท้องที่ท้องถิ่นที่เรียกว่าอปท.หรือในส่วนจังหวัดวันนี้ก็ได้รับเกียรติเรียนเชิญจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ท่านวัฒนธรรมจังหวัดซึ่งขณะนี้ท่านผู้แทนท่านวัฒนธรรมจังหวัดมาแล้วนะครับท่านผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมท่านผอ.พิชิตชัยเกลือดูนะครับหรือว่าพี่ยาของเราเมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับแล้วก็ท่านผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดก็จะนำคณะข้าราชการระดับผอกลุ่มนะครับชำนาญการพิเศษมาอีก2ท่านออกเดินทางมา6 โมงเสร็จท่านจะมาถึงนะครับไม่ทราบว่าถึงหรือยังนะครับนัดเจ้าหน้าที่ไว้แล้วนะครับออกจากศาลากลางส่วนท้องถิ่นของเราเป็นประจำอย่างเช่นการเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรชัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกวันที่ 28 ท่านนายกเทศมนตรีนะครับท่านพระศิลป์ของเราก็เดินทางไปร่วมนะครับทั้งที่วัดพระสิงห์วัดป่าดาราพิรมเป็นต้นนะครับพร้อมท่านรองนายกบางครั้งก็จะเป็นท่านรองนายกท่านรองศาสตราจารย์บุญลือนะครับได้ไปร่วมพิธีในระดับจังหวัดก็ถือว่าท้องถิ่นก็สนับสนุนงานของคณะสงฆ์ด้วยส่วนหนึ่งงานภาคส่วนราชการบ้านเมืองของจังหวัดด้วยนะครับตอนนี้เลขานุการเจ้าคณะตำบลสุเทพนะครับวัดผาลาดก็จะได้นำรายละเอียดรายชื่อมาถวายพระคุณท่านก็ขอเมตตาพระคุณท่านทุกรูปได้โปรดลงชื่อด้วยนะขอรับก็จะเป็นบุญกุศลสำหรับลูกศิษย์ลูกหาอย่างยิ่งครับเพราะว่าเราจะได้ร่วมด้วยช่วยกันว่าเมื่อคณะสงฆ์พร้อมญาติโยมศรัทธาสาธุชนลูกศิษย์ลูกหาพร้อมแล้วก็ในส่วนของรายชื่อแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก็ได้แจ้งที่ท่านผอ.หน่อยได้เลยนะครับผอ.กองการศึกษาเทศบาลตำบลสุเทพซึ่งขณะนี้แขกผู้ใหญ่ของเราหลายๆท่านได้เดินทางมาแล้วตรงนี้ก็อาจจะเป็นส่วนนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่จะได้อ่านรายชื่อมงคลนามของทุกคนทุกท่านนะครับในขณะนี้เป็นเวลา 18:29 นาทีเมื่อพระคุณท่านเดินทางมาถึงแล้วก็ขอกราบอาราธนานิมนต์ขอรับ
ลูกพระลูกเดนคณะญาติโยมโยคีผู้ปฏิบัติธรรมของวัดร่ำเปิงตะโปธาราม ก็ขอน้อมถวายการต้อนรับด้วยความเคารพอย่างสูง บุญญาเขตเนื้อนาบุญได้เดินทางมายังวัดร่ำเปิงเป็นจำนวนมาก ดุจดังครั้งพุทธกาลอันเป็นที่ประทับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือการแสดงธรรมแต่ละครั้งนั้นก็จะมีพระสงฆ์สาวกนะครับในส่วนอริยสาวกปุถุชนสาวกอุบาสกบาสิกาจำนวนมาก 2,000 รูป 1,500 รูปเป็นต้นงานใหญ่งานหนึ่งอยู่ที่วัดล่ำเปิงตะโปธารามอันนั้นก็จะเป็นการร่วมกันสวดมนต์ของเรียกว่าธรรมสัญจรกับรถด่วนขบวนพิเศษก็จะไปรวมกันที่นั่นส่วนบางรูปนั้นที่ไม่สะดวกเพราะมีภารกิจอยู่ที่วัดประชาสัมพันธ์ไปถึงคณะคุณครูที่กำกับดูแลลูกๆน้องๆนักเรียนเยาวชนโรงเรียนโป่งน้อยนะครับได้นำน้องๆเยาวชนมาด้านหน้าที่จะนำกล่าวสรรเสริญพระรัตนตรัยซึ่งให้จิตเรามีในการลำดับศาสนพิธีนะครับก็จะเป็นคุณพ่อสะอาดทองขันนะครับได้ดำเนินการในส่วนของเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจุดเครื่องทองน้อยและการถวายทายธรรมก็จะเป็นในส่วนของพิธีกรหน้างานนะครับก็คือพิธีกรโดยทั่วไปในการศาสนพิธีนั้นก็จะเป็นคุณพ่อเป็นสำคัญนะครับเพื่อจะได้เป็นมนต์ขลังศักดิ์สิทธิ์ของงานบุญงานกุศลของเราก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับฝากไปน้องเยาวชนโรงเรียนรู้สึกแปลกใจไหมว่าทำไมเราจะมีกำลังวังชาอยู่ได้ถึงที่ได้นำน้องๆเยาวชนมาเตรียมความพร้อมจริงๆแล้วด้านหน้าศาลาปฏิบัติธรรมนะครับแต่ตัวจิตของเรานั้นตรงมณฑลพิธีเบื้องหน้าองค์พระพุทธปฏิมาเพื่อจะได้ซักซ้อมกำหนดการในการนำไหว้พระรัตนตรัยต่างๆต้องใช้สมองและเข้าสู่พิธีการต่างๆด้วยนะครับดังนั้นการนอนหลับลึกก็คือกึ่งเป็นตอนนี้ในส่วนของแต่จริงๆแล้วคณะผู้บริหารองค์กรปกครองท้องถิ่นโดยเทศบาลตำบลสุเทพแต่เวลาเรานั่งสมาธินายกเทศมนตรีพยายามที่จะพระศิลป์ตัวจิตนั้นให้ว่างลงเดชธนโชตินะครับและคณะนะครับได้อยู่ในมณฑลพิธีแล้วนะครับแต่และตอนนี้ฝ่ายประสานงานก็จะได้เรียกว่าเตรียมความพร้อมเพราะว่าเราได้เรียนเชิญท่านนายอำเภอเมืองเชียงใหม่ด้วยนะครับท่านมันเกิดขึ้นนะสิทธิศักดิ์นะครับท่านนายอำเภอเมืองเชียงใหม่ของเรามาร่วมด้วยนะครับถ้าประการแรกที่เราฝันกันมากไม่สามารถมาได้ติดภารกิจหน้าที่ท่านก็จะได้มอบท่านป.อาวุโสหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวของบุพกรรมที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ในส่วนของหรือกรรมไม่ดีผู้บริหารระดับสูงนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ประธานในพิธีวันนี้นะครับท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับกรุณามอบหมายให้ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เรื่องราวในอดีตได้อย่างละเอียดได้เป็นประธานในพิธีนะครับในการที่จะนำพาศรัทธาญาติโยมสาธุชนดังนั้นร่วมประการแรกในความฝันก็คือบุญกุศลเรื่องในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาจริงๆแล้วเรียกว่าภายใต้กิจกรรมโครงการธรรมะสัญจรต่อมารถด่วนขบวนพิเศษนะครับโดยท่านรองนายกที่สองที่ทำให้เรานั้นต้องเกิดความฝันก็คือท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เขาเรียกว่าซึ่งคณะกลุ่มหนุ่มสาวนะครับก็จะได้รอต้อนรับท่านประธานฝ่ายคารวาสและรอถวายการต้อนรับประธานฝ่ายสงฆ์และรอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชวิสุทธิเวทีรองเจ้าคณะภาค7องค์พระธรรมกถึกที่โปรดเมตตาจะแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน
ธาตุ ใน กำเริบ กิจกรรม 4 ตัว โครง นี้ การ สำหรับ ธรรมสัญจร ทำให้คนเรานั้นได้ฝัน และรถด่วนขบวนพิเศ คราว ษ นี้มาในถึง ซึ่ ข ง อง ในส่วนของคณะสงฆ์ จิต นั้น สังหรณ์นั้น ได้กำกับ นั่นก็คือ ดูแลโดยตรง เรื่อง ใน ของ นาม ราง อบร ต่าง ม ๆที่ ประ เรา ชาช สัม น ผัสได้ ประจำอำเภอเมืองเชียงใหม่ ที่เรียกว่า หลายๆท่านนั้น อ เวลา ในเมตตา อยู่ พระเดชพระคุณหล เรา วง มีค พ่อ วามรู้สึกว่าสัง เจ้า ห คุ ร ณ ณ์ พระ ว่า ภาว วัน นา นี้จะ ธรร เกิด มา ฝน ภิ ต รั ก ตน์วิปัส แล้ว สนา เกิดฝนตกจริง เจ้าคณะ หรือ อำ ไม่ เภอเมืองเชียงให เรา ม่ สังหรณ์ว่า เจ้าสำนัก มันต้อง ปฏิบัติธรรม ตกแป๊บเดียว ประจำจังหวัด เดี๋ยวแดดมันออก เชียงใหม่ แล้วก็เป็นอย่างนั้น โดย จริงๆ มติมหา นั่น เถ คือ ระ เขาเรียกว่า สมาคม จิต แห่ง สังหรณ์ คณะสงฆ์ไทย แห่งที่ส ส่ อ ว ง น ประจำจังหวัดเชียงใหม่ ในส่วนที่สาม และ นั้น ห ก็ น่วย คือ อ เป็ บ น ร ส่วน ม ของ ประชาชนประจำตำบลทั้ง เป็นส่วน 16 ของ ตำบล เขาเรียกว่าเดี๋ยวกรรมบันดาลจิตสังหรณ์เทพ เดี๋ยวพ่อสะอาดจะได้กระซิบไว้เดี๋ยวพ่อสะอาดจะส่งสัญญาณตอนชมให้มานั่งรออาจารย์พระครูวัดผาลาดท่านบอกให้มาด้วยก้าวขอกราบนิมนต์พระคุณท่านทุกรูปขอรับตอนนี้เราจะเห็นนะครับว่าณบริเวณภาพวงจรปิดที่ตัดไปแต่ละกล้องแต่ละมุมในบริเวณทั่วทั้งขวงแก้วอารามแห่งนี้นั้นไม่ว่าจะเป็นตรงบริเวณใส่ขันดอกขันแก้วทั้งสามนะครับบูชาขันดอกตรงบริเวณต้นผ้าป่าสมทบทุนการก่อสร้างและขยายอาคารปฏิบัติธรรมของวัดร่ำเปิงและทั้งในส่วนอื่นๆนะครับก็ได้ตัดภาพไปแต่ละมุมเพื่อเราจะได้เห็นบรรยากาศต่างๆนะครับได้เห็นบรรยากาศต่างๆครับตอนนี้ท่านนายอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับได้กรุณาเดินทางมาถึงแล้วครับก้าวขอเรียนต้อนรับนะครับท่านนายอำเภอด้วยความยินดียิ่งครับวันนี้ฝ่ายบ้านเมืองราชอาณาจักรในระดับอำเภอเมืองก็คือท่านนายอำเภอในส่วนพระสังฆาธิการฝ่ายพุทธจักรก็โดยหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมืองเรียกว่าบ้านกัดวัดนะครับบ้านกับวัดผัดกันช่วยนะครับเป็นมงคลชัยอย่างยิ่งก็ขอเรียนต้อนรับท่านนายอำเภอเมืองเชียงใหม่ขอรับน้องๆเยาวชนจากโรงเรียนโป่งน้อยนะครับก็จะได้มาตั้งแถวลูกตั้งนั่งในส่วนนั้นก่อนนะเพื่อจะได้รอกำหนดการลูกๆจะเป็นคนกล่าวบูชาพระรัตนตรัยนะครับโดยการดำเนินศาสนาพิธีต่างๆนั้นก็จะเป็นในส่วนของคุณพ่อสะอาดทองขันนะครับได้ดำเนินการคุณพ่อไปในหลายๆงานในหลายๆครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่4ขอรับครั้งที่5ของปีงบประมาณนี้โดยการสนับสนุนของเทศบาลตำบลสุเทพโดยท่านนายกพระศิลป์ของเรานะครับได้กำหนดไว้ทั้งหมด5ครั้งนะครับโดยครั้งที่5จะตรงกับ22กันยายนก่อนสิ้นปีงบประมาณพอดีนะครับที่วัดศรีโสดาพระรามหลวงและวันนั้นก็เป็นวันสำคัญด้วยนะครับมีการประกอบพิธีอัญเชิญสัญญาบัตรพัดยศพระราชาคณะชั้นธรรมน้อมถวายแด่องค์หลวงพ่อพระเทพโกศลที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมและก็เป็นวันกตัญญูของวัดศรีโสดาที่จะได้ทักษิณานุปทานแล้วก็ช่วงหัวค่ำก็เริ่มงานตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่9 โมงครึ่งท่านใดจะไปร่วมมุทิตาสักการะหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพโกศลซึ่งถือว่าเป็นพระมหาเถระที่ปกครองคณะสงฆ์ตั้งแต่ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะภาคและมาดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาและงานพระศาสนาในส่วนของโครงการธรรมสัญจรก็ได้อาศัยบารมีของพระเดชพระคุณเป็นต้นมาเช่นเดียวกันนะครับในการเรียกว่าต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะครับถัดมานะครับจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพโกศลนะครับมีหลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณวัดบุปผารามหลวงพ่อพระเทพโกศลวัดศรีโสดาหลวงพ่อพระเทพปริยัติวัด7 ยอดพระรามหลวงแล้วก็นับปัจจุบันหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์วัดท่าตอนพระรามหลวงนะครับก็ได้รับการสนับสนุน
ได้รับความสำคัญว่าคณะสงฆ์ได้เห็นความสำคัญสำหรับกลุ่มหนุ่มสาวชาวจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเริ่มโครงการนี้นะครับเป็นระยะเวลามาถึง54ปีนะครับ54ปีแล้วครั้งนี้ในปีงบประมาณนี้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลตำบลสุเทพก็จะมีครั้งที่5เป็นครั้งสุดท้ายของปีงบประมาณก็คือเป็นช่วงเข้าพรรษาพอดีนะครับก็คือวันที่22กันยายนที่จะถึงนี้ครับก็ขอเรียนเน้นย้ำนะครับสำหรับน้องๆเยาวชนที่นำโดยคณะคุณครูของแต่ละโรงเรียนนะครับทราบว่า5โรงเรียนนะครับก็ขอได้โปรดลงทะเบียนนะครับหรือว่าเตรียมความพร้อมในช่วงตอบปัญหาธรรมะนะครับเพราะว่าเราเข้าสู่การถ่ายทอดตลอดงานจะได้ไม่ติดขัดหรือว่าเว้นระยะเวลานะครับเพราะโดยแต่ละครั้งค่ำคืนจะเสร็จประมาณสัก4 ทุ่มนะป้อเนาะโดยประมาณเราก็ไม่อยากให้ดึกมากกว่านั้นนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับฝ่ายประสานงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับกลุ่มหนุ่มสาวนะครับโดยคณะโรงเรียนที่เข้าตอบปัญหาตอนนี้มาแล้วนะนั่งอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับมีคณะผู้แทนจากวัดเมืองลังนะครับวัดเมืองลังวัดศรีโพธารามวัดบวกครกน้อยวัดศรีสุพรรณและวัดหัวฝายนะครับทั้งในส่วนอำเภอเมืองและอำเภอสารพีนะครับวัดศรีโพธารามอยู่อำเภอสารพีครับก็ขอกราบขอบพระคุณในคณะคุณครูนะครับที่ได้แจ้งประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกิจกรรมธรรมสัญจรรถด่วนขบวนพิเศษของเราเพื่อสืบพระธรรมเทศนาเยื้องจากองค์พระพุทธปฏิมาที่ประดิษฐานที่โต๊ะหมู่บูชานะครับยังว่างอยู่ขอรับก็ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างยิ่งขอรับกับผมขออนุญาตกราบเรียนถวายกำหนดการและนำเรียนกำหนดการไปยังคณะศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านนะครับตามกำหนดการในเวลา 18:50 นาทีเมื่อพร้อมแล้วพระเดชพระคุณหลวงพ่อประธานสงฆ์และประธานฝ่ายคฤหัสถ์เดินทางมาถึงหลังจากนั้นประธานฝ่ายคฤหัสถ์จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและจะได้กราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับท่านสิทธิศักดิ์ได้จุดเครื่องทองน้อยเบื้องหน้ารูปองค์หลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคลมหาเถระและจะได้เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ได้จุดเครื่องทองน้อย
เบื้องหน้ารูปของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระศรีธรรมนิเทศหลวงพ่อพระอาจารย์มหากำมลโพธิมันโตปริยนธรรม7ประโยคซึ่งหลวงพ่อครั้งดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ได้ก่อให้เกิดกิจกรรมโครงการธรรมสัญจรและรถด่วนขบวนพิเศษร่วมกับกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ของเราโดยภาคีเครือข่ายมียุวพุทธิกสมาคมและยุวพุทธสมาคมเป็นต้นนะครับและหลังจากนั้นเมื่อจุดเครื่องทองน้อยเรียบร้อยแล้วน้องๆเยาวชนนักเรียนจากโรงเรียนบ้านโป่งน้อยจะได้ไหว้พระทำนองสรพันยะและสวดบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณและเสร็จแล้วท่านประธานฝ่ายคฤหัสถ์จะได้มอบรางวัลทุนการศึกษาให้แก่เยาวชนโรงเรียนบ้านโป่งน้อยลำดับถัดจากนั้นจะได้กราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาธรรมาภิรัตน์วิปัสสนาเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ได้ถวายสักการะแด่ประธานสงฆ์ได้เรียนเชิญนะครับได้เรียนเชิญท่านนายกพุทธสมาคมนะครับท่านนายกพุทธสมาคมท่านประธานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่หรือผู้แทนนะครับถวายสักการะประธานสงฆ์และหลังจากนั้นนะครับตามกำหนดการนะครับก็จะได้กราบเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีตำบลสุเทพได้กล่าวรายงานจะได้กราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาธรรมาภิรัตน์วิปัสสนาประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับได้ถวายรายงานแด่ประธานสงฆ์และจะได้เรียนเชิญท่านพระศิลป์อัคเดชธนโชติท่านนายกเทศมนตรีตำบลสุเทพกล่าวรายงานต่อประธานในพิธีท่านประธานฝ่ายคฤหัสถ์นะครับโดยท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะได้เปิดกรวยเครื่องสักการะถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทุกท่านที่เป็นฆราวาสญาติโยมก็โปรดยืนขึ้นขอรับและฝ่ายเครื่องเสียงนะครับก็จะได้เปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับตามลำดับกำหนดการเมื่อเพลงสรรเสริญพระบารมีจบลงแล้วนะครับก็จะเป็นกิจกรรมการแสดงพระธรรมเทศนาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีการพรรษา 2566 ในนามรถด่วนขบวนพิเศษซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราจัดอย่างต่อเนื่องเป็นลำดับมาในแต่ละปีเลยนะครับเป็นทุกๆปีที่เรามีกิจกรรมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในลักษณะนี้เพื่อจะได้ประชาสัมพันธ์และนำกิจกรรมเหล่านี้ส่งต่อลูกๆหลานๆเยาวชนอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาถึง54 ปีที่ผ่านมาและหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นผู้แทนจาก5วัดอาจจะเป็นน้องๆหนูๆนักเรียนนะครับหรือนะครับผู้ปฏิบัติธรรมในแต่ละวัดประกอบไปด้วยวัดเมืองลังวัดศรีโพธารามวัดบวกครกน้อยวัดศรีสุพรรณและวัดหัวฝายจะได้แข่งขันการตอบปัญหาธรรมะซึ่งส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนเป็นรอบคัดเลือกนะครับก็จะมีในส่วนของผู้ที่ดำเนินการท่านถนอมศักดิ์นะครับจะเป็นผู้ดำเนินการในการเรียกว่าตอบปัญหาหรือว่าตั้งข้อคำถามธรรมะต่างๆและลำดับถัดไปนะครับก็จะเป็นการจุดเทียนส่องธรรมนะครับซึ่งในกิจกรรมก่อนที่จะแสดงธรรมนะครับก็คือกิจกรรมในการตอบปัญหาธรรมะแล้วก็การจุดเทียนส่องธรรมในส่วนนี้ก็จะได้เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติ1ท่านนะครับได้เป็นผู้จุดเทียนส่องธรรมเมื่อจุดเทียนส่องธรรมแล้วลำดับนั้นก็จะเข้าสู่การอาราธนาเบญจศีลอาราธนาธรรมโดยคุณพ่อสะอาดทองขันนะครับองค์แสดงพระธรรมเทศนาคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวิสุทธิเวทีเปรียนธรรม9ประโยครองเจ้าคณะภาค7
วัดปากน้ำภาษีเจริญเลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือเลขานุการแม่กลองบาลีสนามหลวงและหลังจากนั้นเมื่อองค์แสดงพระธรรมเทศนาจบลงแล้วนะครับก็จะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้น้อมถวายบูชากันพระพุทธและกันเทศประธานกลุ่มหนุ่มสาวหรือผู้แทนนะครับจะได้ประกาศมอบรางวัลกล่าวสรุปกิจกรรมในส่วนของกิจกรรมฟังเทศเข้าพรรษารถด่วนขบวนพิเศษและในลำดับท้ายก่อนที่เราจะส่งไม้ต่อสำหรับวัดอื่นหรือว่าชุมชนอื่นนั้นก็จะขอเรียนเชิญผู้แทนจากวัดดอนจันทร์นะครับซึ่งวัดดอนจันทร์นั้นจะเป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมรถด่วนขบวนพิเศษครั้งต่อไปนะครับและก็จะได้กราบอาราธนาหรือเรียนเชิญผู้แทนของวัดศรีโสดาซึ่งขณะนี้พระเดชพระคุณท่านอาจารย์พระครูปัญญาสังฆการท่านรองประธานคณะพระธรรมจาริกและก็ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงวัดศรีโสดาก็โปรดเมตตาเดินทางมาแล้วอาจจะเป็นพระเดชพระคุณท่านอาจารย์พระครูที่จะเป็นองค์กล่าวเจริญพรเชิญชวนญาติโยมร่วมกิจกรรมธรรมสัญจรครั้งที่5ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายของปีงบประมาณนี้นะครับถามว่าทำไมใช้คำว่าปีงบประมาณเพราะว่าเราได้รับการสนับสนุนงบประมาณจำนวนถึง 600,000 บาทนะครับใน5ครั้งจากเทศบาลตำบลสุเทพเราการระบุว่าปีงบประมาณก็คือจะสิ้นสุดกันยายนในแต่ละปีนะครับและหลังจากนั้นนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์ก็จะได้น้อมถวายของที่ระลึกต่อประธานสงฆ์และมอบปฏิการะนะครับให้กับผู้อุปถัมภ์กิจกรรมในนามอปอหน่วยอบรมประชาชนประจำอำเภอเมืองเชียงใหม่และพระเดชพระคุณหลวงพ่อประธานสงฆ์นะครับก็จะได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถาหลังจากนั้นนะครับพ่ออาจารย์สะอาดทองขันนะครับจะได้นำแผ่เมตตาวันทาน้อยวันทาหลวงนะครับเป็นการลาพระสงฆ์เป็นการสิ้นสุดกิจกรรมสำหรับวันนี้นะครับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วกล่าวขอกราบนิมนต์พระคุณท่านด้วยความเคารพอย่างสูงขอรับเหลืออีก5นาทีเป็นเวลา19:19 นาฬิกาตรงและขอกราบเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยความเคารพครับครับก็ขอเรียนต้อนรับทุกคนทุกท่านด้วยความเคารพนะครับได้รับประสานงานในส่วนที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับโดยได้รับมอบนะครับให้ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านนายกนะครับโดยท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านสมบูรณ์บุญเรืองนะครับท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่จะเป็นผู้กล่าวเปิดนะครับรับคำกล่าวรายงานจากท่านนายกเทศมนตรีตำบลสุเทพและตอนนี้ที่สำคัญยิ่งนะครับที่เราเห็นกันนะครับว่าผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายบ้านเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานการปกครองโดยกระทรวงมหาดไทยก็มีพ่อเมืองอำเภอเมืองนะครับท่านนายอำเภอเมืองโดยการต้อนรับจากพ่อกำนันตำบลสุเทพของเรานะครับคุณพ่อกำนันสุรเชษฐ์ตาคำมาและผู้ใหญ่บ้านรวมทั้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในเขตตำบลสุเทพทุกหมู่บ้านนะครับที่รอต้อนรับท่านนายอำเภอนะครับซึ่งถือว่าเป็น
ผู้ปกครองในส่วนของกระทรวงมหาดไทยนะครับเป็นหน่วยงานการปกครอง ซึ่งถ้าเราดูในส่วนนี้ก็จะมี 3-4 ภาคีเครือข่ายนะครับภาคีเครือข่ายแรกนำโดยคณะสงฆ์โดยหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมืองภาคีเครือข่ายที่2นำโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดและเทศมนตรีตำบลสุเทพอันนี้เรียกว่าอปท.องค์การหนึ่งนะครับหน่วยงานหนึ่งก็คือโดยข้าราชการกระทรวงมหาดไทยโดยท่านนายอำเภอและในส่วนของผู้ปกครองนะครับก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งมีพ่อกำนันสุรเชษฐ์ตาคำมาเป็นต้นนะครับและในส่วนของภาคีเครือข่ายฝ่ายวัดที่สำคัญก็คือกลุ่มเยาวชนกลุ่มหนุ่มสาวนะครับกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ยุวพุทธิกสมาคมยุวพุทธสมาคมพุทธสมาคมและศรัทธาบาศกบาสิกาของทางวัดร่ำเปิงและวัดอื่นๆในเขตปกครองคณะสงฆ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำบลสุเทพและกว้างออกไปก็คือในตำบลอื่นๆนะครับของอำเภอเมืองเพราะว่าเป็นการร่วมด้วยช่วยกันในนามองค์คณะสงฆ์ที่เรียกว่าหน่วยอบรมประชาชนประจำอำเภอเมืองก็คือระดับอำเภอเมืองก็มีหลายวัดนะครับหลวงพ่อเจ้าวาดวัดอุปคุตหลวงพ่อเจ้าวาดวัดป่าแดดหลวงพ่อเจ้าอาวาสและนี่ก็คือผู้แทนของหลวงพ่อเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับได้นำป้ายของชาวบ้านดอยสุเทพได้นำกัปปิยพันธ์มาน้อมถวายเพื่อสนับสนุนกิจกรรมโครงการด้วยเช่นเดียวกันนะครับในหลายๆนะครับหลายๆหัววัดที่เรียกว่าหลวงพ่อเจ้าวาดแต่ละรูปได้นำมานะครับตอนนี้ก้าวขอกราบนิมนต์ขอรับเมื่อใกล้เวลาแล้วทุกภาคส่วนพร้อมก็จะได้เข้าสู่กิจกรรมโครงการธรรมสัญจรและรถด่วนขบวนพิเศษตามลำดับครับ
ผู้ชนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ตอนนี้ได้เวลาตามกำหนดการแล้วนะครับ แต่กระผมจะขออนุญาตสักครู่นะครับ เนื่องด้วยรอถวายความสะดวกแด่องค์แสดงพระธรรมเทศนานะครับ ซึ่งกำลังเดินทางมาก็จะเข้าสู่กำหนดการต่างๆ เพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับเราทุกคนทุกท่าน ซึ่งขณะนี้ทั้งในส่วนของท่านประธานในพิธีฝ่ายคฤหัสถ์ท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านสมบูรณ์บุญเรืองนะครับก็กรุณาเดินทางมาแล้วท่านนายกเทศมนตรีตำบลสุเทพในนามผู้กล่าวรายงานก็เดินทางมาแล้วผู้หลักผู้ใหญ่นะครับท่านนายอำเภอเมืองเชียงใหม่ท่านกำนันนะครับในส่วนของท้องที่ท้องถิ่นและในส่วนที่สนองงานคณะสงฆ์ท่านผู้แทนวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ก็กรุณาเดินทางมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอประธานสงฆ์นะครับและหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กำหนดการดังที่ได้กราบเรียนแล้วขอเรียนเชิญครับเก้าอี้เบื้องหน้าธรรมเทศนะครับถัดจากท่านประธานในพิธียังว่างอยู่ประมาณถึงเกือบ20ที่นั่งขอรับเรียนเชิญทุกท่านได้เลยครับเรามาวัดนั่งหน้าได้เปรียบนะครับนั่งหน้าได้บุญเยอะขอเรียนเชิญนะครับได้เห็นองค์แสดงธรรมได้น้อมยกมือสาธุการนะครับได้ฟังอย่างชัดเจนและในมณฑลพิธีตรงนี้ก็ฝนไม่โปรยปลายแล้วพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ให้ลูกศิษย์ลูกหาจัดประรำพิธีกลางเต็นท์ด้านหลังพระธาตุเจดีย์ร่ำเปิงนะครับเพราะฉะนั้นก็คาดว่าจะพร้อมแล้วขอรับเรียนเชิญครับและโดยเฉพาะโยคีผู้ปฏิบัติธรรมทั้งฝ่ายสุภาพบุรุษสุภาพสตรีของวัดเรานะครับในนามเป็นผู้ต้อนรับด้วยเพราะเราเป็นเจ้าของสถานที่เราก็จะได้รับอานิสงส์ผลบุญจากการแสดงพระธรรมเทศนาในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในกิจกรรมธรรมะต่างๆนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับครับครับขอน้อมถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงขอรับตอนนี้นะครับได้ประสานไปยังพระเดชพระคุณนะครับองค์ประธานในพิธีนะครับกำลังเดินทางใกล้มาถึงแล้วคณะสงฆ์ของวัดร่ำเปิงจะไปรอถวายการต้อนรับนะครับและหลังจากนั้นเมื่อพระเดชพระคุณประจำยังอาสนะที่นั่งประธานสงฆ์แล้วก็จะได้เข้าสู่กำหนดการตามลำดับในช่วงนี้พอมีเวลานะครับกับผมขออนุญาตกราบเรียนกำหนดการและกราบนมัสการถวายกำหนดการแด่พระคุณท่านทุกรูปด้วยความเคารพครับองค์ประธานสงฆ์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหาวราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ในนามที่กำกับดูแลฝ่ายการเผยแผ่ของคณะสงฆ์จังหวัดนะครับได้โปรดเมตตาเป็นประธานสงฆ์
และในส่วนประธานฝ่ายคฤหัสถ์นะครับได้รับความกรุณาจากท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์เมื่อพร้อมแล้วจะได้เรียนเชิญประธานฝ่ายคฤหัสถ์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยหลังจากนั้นจะได้เรียนเชิญท่านนายอำเภอเมืองเชียงใหม่ได้จุดเครื่องทองน้อยเบื้องหน้ารูปขององค์หลวงปู่พระพรหมมงคลอดีตเจ้าวาดวัดลำเปิงตะโปธารามแห่งนี้และจะได้เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่จุดเครื่องทองน้อยเบื้องหน้ารูปของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระศรีธรรมนิเทศซึ่งองค์หลวงพ่อดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดและเป็นผู้ริเริ่มกิจกรรมโครงการธรรมสัญจรและกิจกรรมรถด่วนขบวนพิเศษหลังจากนั้นนะครับน้องๆเยาวชนนักเรียนซึ่งตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วจากโรงเรียนบ้านโป่งน้อยจะได้นำไหว้พระรัตนตรัยในทำนองสรพัญญะและหลังจากนั้นนะครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะได้มอบรางวัลทุนการศึกษาให้แก่เยาวชนโรงเรียนบ้านโป่งน้อยนะครับตามกำหนดการนะครับที่ฝ่ายประสานงานได้นำเรียนมาเป็นเบื้องต้นและหลังจากนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาธรรมาภิรัตน์วิปัสสนาเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่จะได้เข้าถวายสักการะแด่ประธานสงฆ์และจะได้เรียนเชิญท่านศักรพีสุภาท่านประธานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ได้ถวายสักการะแด่ประธานสงฆ์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์วิปัสสนาเจ้าคณะอำเภอเมืองในนามประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำอำเภอเมืองเชียงใหม่จะได้ถวายรายงานกิจกรรมต่อประธานสงฆ์และหลังจากนั้นจะได้เรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีตำบลสุเทพท่านพระศิลป์อัครเดชธนโชติได้กล่าวรายงานต่อประธานในพิธีและในขณะเดียวกันนั้นนะครับท่านประธานในพิธีฝ่ายคฤหัสถ์จะได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้เครื่องสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพลงสรรเสริญพระบารมีดังขึ้นนะครับซึ่งประธานในพิธีเมื่อยืนเทียบเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ก็จะเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้โปรดยืนขึ้นถวายความเคารพและหลังจากนั้นนะครับเมื่อเพลงสรรเสริญจบลงแล้วก็จะเข้าสู่กิจกรรมผู้แทนเยาวชนในการตอบปัญหาธรรมะนะครับโดยจะมีผู้แทนจากกลุ่มหนุ่มสาวเชียงใหม่ของเรานะครับท่านอาจารย์จะเป็นผู้ถามปัญหาต่างๆนะครับจากน้องๆเยาวชนผู้แทนทั้ง5วัดมีวัดเมืองลังเป็นต้นและลำดับที่5นั้นก็คือวัดหัวฝายนะครับและหลังจากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่การแสดงพระธรรมเทศนานะครับโดยจะมีการประเคนพานขอศีลสมาทานศีลอาราธนาธรรมและก็สดับพระธรรมเทศนาตามลำดับหลังจากนั้นก็จะมีการน้อมถวายการบูชาพระพุทธและน้อมถวายบูชากันเทศและถัดจากนั้นแล้วนะครับก็จะเป็นการประกาศมอบรางวัลสรุปกิจกรรมในส่วนของกิจกรรมฟังเทศเข้าพรรษารถด่วนขบวนพิเศษนะครับโดยท่านประธานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านศักรพีสุภาและหลังจากนั้นลำดับท้ายที่จะส่งต่อกิจกรรมนะครับซึ่งขณะนี้นะครับท่านวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านศิริรัตน์โอภาพครับขอเรียนต้อนรับนะครับคุณพ่อมานิตขันธสิมานะครับท่านนายกพุทธิกะนะครับท่านนายกยุวพุทธิกะสมาคมจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านอาจารย์มานิตขันธศรีมาและขณะเดียวกันท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะครับท่านศิริรัตน์โอภาพก็เดินทางมาแล้วครับคาดว่าใกล้พร้อมในทุกภาคส่วนแล้วครับรอถวายการต้อนรับประธานสงฆ์
ดังที่ได้นำเรียนค้างไว้นะครับช่วงลำดับท้ายนั้นจะเป็นผู้แทนจากวัดดอนจันทร์นะครับได้กล่าวเชิญชวนร่วมกิจกรรมรถด่วนขบวนพิเศษครั้งต่อไปที่จะจัดดำเนินการณวัดดอนจันทร์ตำบลท่าสาราหนองปากคลั่งนะครับเป็นเขตปกครองคณะสงฆ์ตำบลท่าสาราหนองปากคลั่งและก็จะได้เรียนเชิญหรืออาราธนาผู้แทนจากวัดศรีโสดาพระรามหลวงกล่าวเชิญชวนร่วมกิจกรรมธรรมสัญจรครั้งต่อไปซึ่งจะตรงกับวันที่ 22 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับเป็นวันกตัญญูของวัดศรีโสดาด้วยนะครับและเป็นวันมงคลที่จัดพิธีต้อนรับสัญญาบัตรพัดยศพระราชาคณะชั้นธรรมวันที่ 22 ที่จะถึงนี้และลำดับท้ายนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์วิปัสสนาเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่จะได้น้อมถวายของที่ระลึกต่อประธานสงฆ์และจะได้มอบปฏิการะต่อผู้อุปถัมภ์โครงการนะครับลำดับท้ายเป็นการเจริญจิตภาวนาและแผ่เมตตาวันทาน้อยวันทาหลวงลาพระสงฆ์ตามลำดับเป็นอันเสร็จกิจกรรมโครงการขอประกาศอนุโมทนาอีกครั้งหนึ่งเพื่อทุกท่านได้โปรดรับทราบครับการสนับสนุนกิจกรรมโครงการในส่วนของคณะสงฆ์ครั้งนี้นั้นนะครับโดยภาคส่วนบ้านเมืองก็คือทางเทศบาลตำบลสุเทพนะครับได้จัดสรรงบประมาณประจำปีงบประมาณ 2566 ซึ่งจะสิ้นสุดปีงบประมาณนะครับสิ้นเดือนกันยายน 2566 นี้ครั้งสุดท้าย 22 ไม่ทราบว่าท่านผอ.กองการศึกษาจะสรุป รายงานเบิกจ่ายทันหรือไม่นะครับฝากท่านด้วยแล้วก็ฝากไว้กับท่านนายกด้วยขอรับว่าปีหน้านะครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเทศบาลตำบลสุเทพจะได้สนับสนุนงานพระศาสนาอีกครั้งหนึ่งในโอกาสต่อๆไปด้วยขอกราบขอบพระคุณนะครับซึ่งภาคส่วนบ้านเมืองร่วมด้วยช่วยกันกับคณะสงฆ์นะครับบ้านกับวัดร่วมด้วยช่วยกันครับกล่าวขอกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณทุกรูปด้วยความเคารพครับผมซึ่งตอนนี้มีหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลหลายตำบลได้นั่งเทียบยังอาสนะสงฆ์ด้านหลังองค์แสดงพระธรรมเทศนาแล้วและขณะเดียวกันพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์เจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่เจ้าวาดวัดร่ำเปิงตะโปธารามแห่งนี้ก็ไปรอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหวราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารองค์ประธานฝ่ายสงฆ์นะครับและขณะเดียวกันท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ประธานฝ่ายคฤหัสถ์ก็เดินทางมาถึงแล้วและในส่วนน้องๆเยาวชนนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับได้ประจำเก้าอี้ที่นั่งญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านเช่นเดียวกันนะครับเก้าอี้ณส่วนใดว่างนั่งได้เลยนะครับโดยเฉพาะมณฑลพิธีด้านหน้ายังว่างอยู่ประมาณเกือบ30ที่นั่งเลยนะครับแถวที่3ลำดับแถวที่4ที่5เชิญนะครับและมีการถ่ายทอดนะครับผ่าน Facebook Live ของวัดล่ำเปิงตะโปธารามและโฮมเพจของวัดล่ำเปิงตะโปธารามพร้อมกันนั้นนะครับ
มีจุดถ่ายทอดหรือว่ากล้องในแต่ละมุมทุกพื้นที่ขอรับเพื่อจะได้ตัดภาพไปให้เห็นบรรยากาศทั่วบริเวณงานกิจกรรมโครงการธรรมะสัญจรรถด่วนขบวนพิเศษของเรา และนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นคณะอุบาสกบาสิกาที่ดูแลการลงทะเบียนนะครับก็เปิดให้ลงทะเบียนได้เรื่อยๆครับเพราะว่าบางคนบางท่านเพิ่งมาหรือว่าตอนเดินทางกลับเสร็จโครงการนะครับก็จะได้ลงชื่อลงทะเบียนไว้เพราะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับว่าเราจะได้รวบรวมประเมินผลกิจกรรมโครงการต่างๆนะครับและขอกราบเรียนท่านศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านเพื่อความเข้มข้นมนต์ขลังศักดิ์สิทธิ์เป็นบุญบารมีแห่งเราขอให้ทุกท่านได้โปรดตั้งระบบโทรศัพท์เป็นระบบสั่นนะครับหรือปิดก็จะเป็นการดีขอรับเวลาเราไหว้พระรับศีลเบื้องหน้าพระรัตนตรัยก็จะใช้ความสงบสำรวมกายวาจาใจเป็นที่ตั้งเพื่อน้อมนำบุญกุศลเพราะวันนี้ผมเชื่อแน่ว่าบุญศีลบุญทานและบุญภาวนาย่อมเกิดขึ้นในมณฑลพิธีอันมีพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่านและในท่ามกลางคณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับเมื่อเราดูบริเวณพื้นที่ทั้งหมดนะครับมากกว่า500ท่าน500รูปนะครับก็เป็นมณฑลพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นแรงบุญอธิษฐานแรงบารมีแห่งทานแรงบารมีแห่งจิตภาวนาของเราเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตที่จะขอเมตตาทุกท่านได้ตั้งระบบโทรศัพท์เป็นระบบสั่นด้วยนะครับ ศักดิ์สิทธิ์มนต์คลังได้พบหนทางสร้างสรรค์ให้ใจสุขยิ่งนักบุญชุดขาวกลุ่มหนุ่มสาวสวยเพลิดพลิ้งทราบซึ้งพระธรรมแท้จริงทั้งเวียงพิงร้อยใจประสานเราเคยสัมพันธ์พบกันวันเข้าพรรษาสืบสานนานมาด้วยความศรัทธามุ่งมั่นรักใคร่ปรองดองถวายเงินทองทำบุญร่วมกันสวดมนต์สอดเสียงกังวานเยาวชนแข่งขันสารพันปัญหาขอบคุณเจ้าคุณพระธรรมนิเทศผู้ให้ขัดเกลาจิตใจได้ฟังพระเทศนาพี่น้องทั่วท้องทุกถิ่นที่มาได้สักการะบูชาพระทักษิณาศาสดาของเราทรง
ใจถึงกันหมุนวันผ่านพันกลับย้อนธรรมะสัญจรให้พรข้าพุทธเจ้าถึงเทศกาลเข้าพรรษามาถึงอีกคราวขบวนรถด่วนชุดขาวของกลุ่มหนุ่มสาวเชิดชู ส่งใจถึงกันหมุนวันผ่านพันกลับย้อนธรรมะสัญจรให้พรข้าพุทธเจ้าถึงเทศกาลเข้าพรรษามาถึงอีกคราวขบวนรถด่วนชุดขาวของกลุ่มหนุ่มสาวเชิดชู ครับขอเรียนเชิญศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านนะครับได้โปรดประจำที่นั่งนะครับที่รับรองต่างๆซึ่งขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหวราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่องค์ประธานสงฆ์ก็ได้โปรดเมตตาเดินทางมาถึงมณฑลพิธีแห่งนี้แล้วนะครับและขณะเดียวกันพระเดชพระคุณหลวงพ่อองค์แสดงพระธรรมเทศนานะครับในโครงการธรรมสัญจรรถด่วนขบวนพิเศษพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวิสุทธิเวทีปริยนธรรม9ประโยคผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญเลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือเลขานุการแม่กองบาลีสนามหลวงก็โปรดเมตตาเดินทางมาถึงแล้วเช่นเดียวกันในนามกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ยุวพุทธิกสมาคมยุวพุทธสมาคมจังหวัดเชียงใหม่ขอน้อมถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงซึ่งวันนี้เป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับสำหรับกิจกรรมโครงการของเราโดยการสนับสนุนจากเทศบาลตำบลสุเทพ
ที่ได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณผู้ปกครองคณะสงฆ์ในระดับภาคนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวิสุทธิเวทีรองเจ้าคณะภาค 7ซึ่งกำกับดูแลการคณะสงฆ์ในเขตจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนและแม่ฮ่องสอนนะครับได้โปรดเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนากราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหวราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่องค์ประธานสงฆ์ในกิจกรรมโครงการกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวิสุทธิเวทีรองเจ้าคณะภาค 7องค์แสดงพระธรรมเทศนาพระสงฆ์เถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการด้วยความเคารพอย่างสูงกราบเรียนท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านสมบูรณ์บุญเรืองประธานในกิจกรรมโครงการธรรมสัญจรและรถด่วนขบวนพิเศษซึ่งกำหนดจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นครั้งที่4ณวัดร่ำเปิงตะโปธารามตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่บัดนี้ได้เวลาตามกำหนดการของกิจกรรมโครงการขอเรียนเชิญประธานพิธีฝ่ายคฤหัสถ์ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับเรียนเชิญศรัทธาสาธุชนทุกท่านได้ประนมมือเพื่อน้อมนมัสการพระรัตนตรัยและลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอเมืองเชียงใหม่ท่านสิทธิศักดิ์อภิกุลชัยสิทธิ์ได้จุดเครื่องทองน้อยเบื้องหน้ารูปขององค์หลวงปู่พระพรหมมงคลครับและขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ท่านมนเทียนคูคำมีจุดเครื่องทองน้อยเบื้องหน้ารูปของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระศรีธรรมนิเทศอดีตรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งผู้ให้กำเนิดกิจกรรมธรรมสัญจรและรถด่วนขบวนพิเศษครับครับลำดับนี้น้องๆเยาวชนนักเรียนจากโรงเรียนบ้านโป่งน้อยจะได้กล่าวสรรเสริญพระรัตนตรัยเป็นบททำนองสรพัญญะขอเรียนเชิญคณะน้องๆครับ
อาภิวาเทมิพุทธังภาควันตังอาภิวาเทมิสวากขาโอภาคตาธัมโมสวากขาโตภาควตาธัมโมธัมมังนามาสามิธัมมังนามาสามิสุปฏิปันโนภาควะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภาควะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสังฆังนะมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาสารทิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภาควาติองค์ใดพระสัมพุทธสุวิสุทธาสันตัดมูลกะเลสมันบ่มีมนมีมองมัวหนึ่งในพระทัยท่านก็เบิกบานคือดอกบัวราคีบ่พันพัวสุวาคนทากรรมจรองค์ใดประกอบด้วยพระกรุณาดังสาครโปรดหมู่ประชากรมาลาโอคากันดานชี้ทางบรรเทาทุกข์และชี้สู่เกษมสารชี้ทางพระนฤพันธ์อันพ้นโศกวิโยคภัยพร้อมเบญจพิทาจักสุจาราชวิมลใสเห็นเหตุที่ไกลไกลก็เจนโจประจักษ์จริงกำจัดน้ำใจหยาบสันดานบาป
ชายหญิงสัตว์โลกได้พึ่งพิงมาลาบาบำเพ็ญบุญข้าขอประนตน้อมศิรากล่าวบังคมคุณสัมพุทธการุณยาภาพนั้นนิรันดรสวากขาโตภาคาวตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติธรรมะคือคุณากรส่วนชอบสะท้อนดุจดวงประทีปชัชวาลแห่งองค์พระศาสดาจารย์ส่องสัตว์สันดานสว่างกระจ่างใจมนทำใดนับโดยมากพ้นเป็น8พึงโยนและก้าวกับทางนฤพานสมยาโลกอุดรพิสดารอันลึกโอฬารพิสูจน์พิเศษสุขใสอีกทำต้นทางคันไลนำขนานคันไขปฏิบัติปริยัติเป็นทรงคือทางดำเนินดุจคลองให้ล่วงลูปองยังโลกอุดรโดยตรงข้าข้อโอนอ่อนอุตมงนบธรรมจำนงด้วยจิตและกายวาจาปฏิปันโนภาคาวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภาคาวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภาคาวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภาคาวะโตสาวกสังโฆยาทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาบุคคาลาเอสาภาคาวะโตสาวกสังโฆอาหูนายโยปาหูนายโยทักขินายโยอัญชาลีการานิโยอนุตตารังปุญญาเขตังโลกัสสติทรงได้สาวกศาสดารับปฏิบัติมาแต่องค์สมเด็จพระคัมภีร์เห็นแจ้งจตุศาสตร์เศษบาลรู้ทางที่อ่านระงับและดับทุกภัยโดยเสด็จพระผู้ตรัสไตรปัญญาผ่องใสสะอาดและปราดมัวมองเฮินห่างทางข้าศึกปองบ่มีลำพองด้วยกายและวาจาใจเป็นเนื้อนาบุญอันภัยสั้นแด่โลกายและเกิดพิบูลพูนพ้นส้มยาเอารถทศพลมีคุณอานนท์อเนกจะนับเหลือตราข้าข้อนบหมู่ภาษาราพกทรงคุณานุคุณประดุจจารำพันด้วยเดชบุญข้าอภิวันพระไตรรัตน์อัน
อุดมดิเรกนิราไสยจงช่วยขจัดโพยภัยอันตรายใดๆจงดับและกลับเสื่อมสูญพาหุงสาหัสสามาพินิมมิตราสาอุทันตังคลีเมขาลังอุทิตาโคราสเสนามารังทานาทิธรรมมาวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชัยสิทธินิจจังปางเนื้อพระองค์ปารามาพุทธทาวิสุทธาศาสดาตรัสรู้อานุนสาราสมาธินาโพธิบาลังก์ขุนมารสาหันสาพาหูพาหูวิชาวิชิตขลังขีริเมขาลาประทังข้าชาเหียมกระเฮิมหานแสงเสกสาราพุทธประดิษฐ์กาลาคินจะร้อนรานรุมพลพาหนพายุหาปานพระสมุทธานองมาหวังเพื่อผจญวารามุนินท้าสุชินนาราชาพระปราพระหนพายุหามารามาเลืองมาลายสูญด้วยเดชะองค์พระทศพลสุวิมลละภัยบุญทานาที่ทำมาวิธีกุลชานะนอมมโนตามด้วยเดชะสันจาวาจานาและนามามีองค์สามขอจงนิกรพาลาสยามชายาสิทธิทุกวันถึงแม้จะมีอารีวิเศษพาลาเดชะเทียมมันขอไทยผจญพิชิตพลันอาริแมนมุนินทรครับและลำดับนี้นะครับท่านประธานฝ่ายคฤหัสถ์จะได้มอบรางวัลทุนการศึกษาให้กับน้องๆเยาวชนนักเรียนจากโรงเรียนบ้านโป่งน้อยขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับ
ลูกๆหันหน้าออกมาด้านมณฑลพิธีฝั่งประธานในพิธีและลูกเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์จะได้รับมอบทุนการศึกษาครับซึ่งกิจกรรมโครงการธรรมสัญจรรถด่วนขบวนพิเศษนะครับได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลตำบลสุเทพโดยท่านนายกเทศมนตรีตำบลสุเทพท่านพระสินนะครับเป็นครั้งที่4สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณน้องๆเยาวชนทุกคนครับลำดับนี้ก้าวขอประธานอนุญาตองค์หลวงพ่อประธานสงฆ์เพื่อกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาธรรมาภิรัตน์วิปัสสนาเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่เจ้าวาดวัดร่ำเปิงตะโปธารามน้อมถวายเครื่องสักการะขอกราบอาราธนาครับและขอเรียนเชิญท่านอาจารย์มานิตขันธศรีมานายกยุวพุทธิกสมาคมจังหวัดเชียงใหม่ในนามยุวพุทธสมาคมยุวพุทธิกสมาคมและชมรมหนุ่มสาวกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับเข้าน้อมถวายการสักการะแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อครับซึ่งขณะนี้ท่านผู้แทนของพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่านนะครับได้น้อมถวายสักการะแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชวิสุทธิเวทีรองเจ้าคณะภาค7และลำดับนี้ก้าวขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาธรรมาภิรัตน์วิปัสสนาเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ในนามประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำอำเภอเมืองเชียงใหม่และหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลทั้ง26ตำบลในเขตปกครองคณะสงฆ์ในเขตฝ่ายราชอาณาจักรนั้น16ตำบลนะครับได้กล่าวถวายรายงานต่อองค์ประธานสงฆ์ขอกราบนิมนต์ขอรับกราบเรียนพระเดชพระคุณพระราชวิสุทธิเวทีและรองเจ้าคณะภาค7เลขานุการรักษาการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปางน้ำพระลำหลวงและพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหวราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ที่เคารพอย่างยิ่งด้วยกิจกรรมการคณะสงฆ์6ด้านซึ่งโดยเฉพาะในวันนี้จะเน้นในงานเผยแผ่ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ได้ทำนี้เป็นกิจกรรมของอบต.อำเภอเมืองซึ่งเกื้อกูลต่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาและสังคมรอบด้านซึ่งทางอปอ.ก็หน่วยอบรมประชาชนประจำอำเภอเมืองซึ่งได้รับผิดชอบโดยเจ้าคณะอำเภอและรองเจ้าคณะอำเภอโดยให้มีการดำเนินการประชุมปรึกษาหารืองานของอปต.แต่ละหน่วยของอำเภอเมืองเชียงใหม่ซึ่งมีทั้งหมด16หน่วยซึ่งทางคณะผู้บริหารอบต.ได้มีการแบ่งออกเป็น3กลุ่มคือในการดำเนินการคือกลุ่มที่1ได้แก่หน่วยอบต.ตำบลพระสิงห์ตำบลศรีภูมิตำบลช่างม้อยตำบล
ช่างคานและตำบลไหยาส่วนกลุ่มที่สองอบต.หน่วยวัดเกตหนองหอยท่าสาราหนองปากครั่งและตำบลประแดดกลุ่มที่สามหน่วยอบต.ตำบลไม่เหี่ยตำบลสุเทพตำบลช่างเผือกตำบลป่าตันและตำบลสันผีเสื้อและตำบลฟ้าห้ามซึ่งเพื่อให้แต่ละอบต.ได้ทำงานร่วมกันเพื่อเมื่อมีกิจกรรมออกนิทรรศการหรือออกเผยแผ่โดยในนามของคณะสงฆ์อำเภอเป็นตัวแทนกับคณะสงฆ์ระดับจังหวัดซึ่งเพื่อให้งานนั้นดำเนินไปด้วยดีโดยให้มีการคัดเลือกผลงานดีเด่นโดดเด่นของตนในแต่ละอบต.มาแสดงกิจกรรมร่วมกันเพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์ในการลดค่าใช้จ่ายในการทำกิจกรรมของคณะสงฆ์และคณะกรรมการบริหารของอบต.โดยเฉพาะในการนี้ได้ให้ประธานอบต.และคณะกรรมการบริหารทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ได้ทำงานกิจกรรมร่วมกันในนามของคณะสงฆ์อำเภอเมืองและขณะเดียวกันนั้นกิจกรรมนี้ได้รับการอุปถัมภ์งบประมาณโดยทางเทศบาลตำบลสุเทพให้การอุปถัมภ์การทำกิจกรรมสนับสนุนกิจกรรมธรรมสัญจรของตำบลสุเทพทั้งสองเขตมาโดยต่อเนื่องและประกอบกับทางกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่พุทธสมาคมยุวพุทธิกสมาคมมูลนิธิพุทธสมาคมและองค์กรทางศาสนาอื่นๆได้มาทำกิจกรรมร่วมกันก็คือรถด่วนขบวนพิเศษซึ่งกิจกรรมนี้มีมายาวนานตั้งแต่สมัยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระศรีธรรมนิเทศรองเจ้าคณะจังหวัดอดีตรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งท่านได้มรณภาพไปแล้วแต่ก็ได้ทิ้งมรดกธรรมอันประเสริฐนี้ไว้ให้แก่พวกเรารู้สึกร่วงหาทั้งคณะสงฆ์และศรัทธาสาธุชนญาติโยมได้ทำกิจกรรมร่วมกันด้วยเพื่อเป็นการเกื้อกูลให้คณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาได้ทำงานใกล้ชิดกันเพื่อเกิดความสมานฉันท์ประกอบได้มีโอกาสบำเพ็ญทานบารมีกุศลแก่ตนเพื่อเป็นการสืบสานพระธรรมวินัยคำสอนของพุทธศาสนาจึงมีวิธีการเทศน์และการตอบปัญหาธรรมของเยาวชนตลอดถึงการสวดมนต์สนปัญญาของเยาวชนโรงเรียนในชุมชนที่ใกล้เคียงกับวัดที่จัดกิจกรรมนี้ซึ่งได้รับการอุปถัมภ์การสวดมนต์สนปัญญาจากโรงเรียนชุมชนบ้านโป่งน้อยซึ่งกิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดความสมานสามัคคีของหมู่คณะสงฆ์และประชาชนญาติโยมทุกหมู่เหล่าแล้วยังมีการเป็นการระดมทุนเพื่อให้คณะสงฆ์มีทุนในการทำกิจกรรมเพื่อประโยชน์แก่สังคมและสนองงานคณะสงฆ์ในส่วนต่างๆอีกด้วยก็คือทางคณะสงฆ์นั้นได้ลงมติที่จะเอาปัจจัยธรรมที่ญาติโยมได้มาสร้างทานบารมีนั้นแบ่งออกเป็น3ส่วนคือส่วนที่1 40% นั้นจะถวายบำรุงวัดที่ทำกิจกรรมอีก 30% จะมอบให้แก่องค์การหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลของตนที่จัดกิจกรรมนี้และอีก 30% นั้นจะมอบให้แก่คณะสงฆ์ตำบลสุเทพในการนำเอาเป็นทุนสำหรับช่วยเหลือเมื่อมีเพศภัยหรือว่าวัฏภัยหรือว่าอะไรต่างๆรวมไปถึงการช่วยเหลือชาปนกิจสงเคราะห์แก่พระสงฆ์สามเณรที่ได้ถึงแก่กรรมไปอีกส่วนหนึ่งนั้นในนามของอบต.จังหวัดอบต.อำเภอเมืองและกลุ่มหนุ่มสาวที่ร่วมทำบุญได้เข้ากองทุนนี้ก็จะเอามาเป็นกองทุนเผยแผ่ธรรมให้แก่อปอ.ของอำเภอเมืองเพื่อที่จะกระทำกิจกรรมในนามของอำเภอเมืองสืบต่อไปก้าวกับผมในนามของเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ในนามของคณะสงฆ์ทุกภาคส่วนทั้งเจ้าคณะตำบลและประธานอบต.ทุกภาคส่วนจึงขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเดชพระคุณทั้งสองที่ได้มาเป็นองค์ประธานและเป็นองค์เทศเพื่อให้ประชาชนสาธุชนญาติโยมทุกหมู่ภาคส่วนท
ที่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมกันในค่ำคืนวันนี้ ซึ่งวันนี้เป็นวันธรรมสวนะเป็นวันพระด้วย ก็ถือว่าเป็นมงคลแก่คณะสงฆ์และคณะประชาชนอำเภอเมืองเราทุกรูปทุกคนจึงขอกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของพระเดชพระคุณทั้งสองมาณโอกาสนี้ควรมีคนและจะเมตตาครับครับกล่าวขอประธานอนุญาตลำดับนี้เรียนเชิญนายพระสินอัคคเดชธนโชติท่านนายกเทศมนตรีตำบลสุเทพได้กล่าวรายงานต่อประธานในพิธีขอเรียนเชิญครับกับนมัสการพระเดชพระคุณพระราชวิสุทธิเวทีรองเจ้าคณะภาค7พระเทพสิงหวราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระภาวนาธรรมพิรัตน์เจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่พระเถรานุเถระที่เคารพอย่างสูงท่านนายอำเภอเมืองเชียงใหม่ท่านรองประธานสภาองค์การบริหารจังหวัดเชียงใหม่ท่านรองนายกเทศมนตรีท่านประธานสภาเทศบาลตำบลสุเทพและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสุเทพพร้อมกับกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ยุวพุทธิกสมาคมและผู้เข้าร่วมโครงการธรรมะสัญจรที่เคารพทุกท่านรวมไปถึงสาธุชนนักศิลป์นักบุญทุกท่านวันนี้กับผมนายพระสินอัครเดชธนโชตินายกเทศมนตรีตำบลสุเทพในนามคณะจัดงานมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการธรรมะสัญจรครั้งที่ 4ประจำปีงบประมาณ 2566 ในวันนี้เทศบาลตำบลสุเทพได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาด้านคุณภาพชีวิตโดยใช้หลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนามาปรับใช้ในการดำรงชีวิตผ่านโครงการธรรมะสัญจรด่วนขบวนพิเศษในวันนี้ซึ่งในปีนี้นะครับปีงบประมาณ 2566 ได้กำหนดจัดกิจกรรมจำนวน 5 ครั้งด้วยกันและครั้งนี้เป็นการจัดกิจกรรมครั้งที่ 4มีกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งหมด 1,360 คนประกอบไปด้วยพระสงฆ์สามเณรภิกษุณีแม่ชีเด็กเยาวชนและประชาชนกลุ่มองค์กรอาทิเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้สูงอายุหสม.แม่บ้านกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่รถด่วนขบวนพิเศษพร้อมกันนี้มีกิจกรรมการแสดงเทศน์พระธรรมเทศนาการสวดทำนองสารพันยะการตอบปัญหาธรรมะของเด็กเยาวชนโรงเรียนบ้านของเยาวชนจังหวัดเชียงใหม่การจัดงานธรรมะสัญจรในครั้งนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากหน่วยอบรมประชาชนประจำอำเภอเมืองเชียงใหม่คณะสงฆ์ตำบลสุเทพโรงเรียนบ้านปุ่งน้อยกลุ่มองค์กรชุมชนต่างๆและวัดลำเปิงตะโพธารามซึ่งเป็นสถานที่จัดงานสมควรได้รับการขอบคุณไว้ณโอกาสนี้บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านประธานสภาองค์การมหาส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านสมบูรณ์บุญเรืองได้กล่าวเปิดโครงการธรรมะสัญจรครั้งที่ 4ประจำปีงบประมาณ 2566 ขอเรียนเชิญครับครับลำดับนี้ขอเรียนเชิญประธานในพิธีนะครับได้ประกอบพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแผ่ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์หลังจากนั้นท่านจะกล่าวเปิดกิจกรรมโครงการขอเรียนเชิญทุกท่านโปรดยืนขึ้นครับกราบนมัสการพระเดชพระคุณพระเถรานุเถระทุกรูปที่เคารพรักครับ
ผมวันนี้นะครับขอต้องเป็นตัวแทนท่านนายกพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีเนื่องจากท่านนายกพิชัยเลิศพงศ์อดิศรติดภารกิจที่อำเภอดอยหล่อและอำเภอบ้านรางลงไปพบปะชาวบ้านพร้อมพระท่านรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภารกิจเร่งด่วนตอนประมาณ4 โมงเย็นนะครับถึงมอบหน้าที่ให้ผมมาเป็นประธานฝ่ายคารวาสในโครงการธรรมะสัญจรในครั้งนี้ปกติท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรก็สนับสนุนนะครับการเรื่องทางพระพุทธศาสนาเป็นอย่างต่อเนื่องท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านได้ทำกฐินตกค้างมาเป็นเวลาหลายปีนะครับปีที่แล้วนี่ได้ทำกฐินตกค้างประมาณ200 กว่าวัดนะครับวัดละ 30,000 บาทนะครับปีนี้ก็ทางท่านนายกพิชัยก็จะทำโครงการโดยกฐินตกค้างอีกต่อไปนะครับครับครั้งนี้โดยผมขอเข้าพิธีการนะครับนมัสการพระเดชพระคุณพระราชวิสุทธีเวทีรองเจ้าคณะภาค 7พระเทพสิงหาวราจารย์รองเจ้าคณะอำเภอจังหวัดเชียงใหม่รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระเทวานาธรรมาพิรัตน์เจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่พระเทลานุเถระที่เคารพอย่างสูงเรียนท่านนายอำเภอเมืองเชียงใหม่เรียนท่านผอ.สำนักพุทธจังหวัดเชียงใหม่ท่านนายกเทศมนตรีตำบลสุเทพท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลสุเทพประธานสภาสมาชิกสภาตำบลสุเทพกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้สูงอายุอสม.แม่บ้านกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่และผู้ร่วมงานทุกท่านครับในปัจจุบันเป็นที่ทราบกันอยู่ว่าประเทศไทยเรามีความเจริญทางด้านวัตถุมากขึ้นแต่เกิดปัญหาทางด้านสังคมมากมายเช่นปัญหาอาชญากรรมยาเสพติดทุจริตคอร์รัปชันเด็กและเยาวชนติดเกมเป็นต้นส่งผลกระทบต่อวิธีการดำเนินการชีวิตของผู้คนจำนวนมากทำให้ความสงบสุขทางด้านจิตใจของผู้คนลดน้อยถอยลงไปทุกขณะสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะปล่อยผ่านไปไม่ได้จึงจำเป็นที่ต้องช่วยการแก้ไขปัญหาต่างๆร่วมมือกันสร้างเสริมความมั่นคงทางด้านจิตใจให้แก่ประชาชนโดยจัดทำโครงการธรรมะสัญจรในครั้งนี้เป็นการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมโดยอาศัยหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตซึ่งนับว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่ได้รับผลตรงเป้าหมายเป็นอย่างยิ่งฉะนั้นกับผมในฐานะประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมธรรมะสัญจรในครั้งนี้ขอชื่นชมและขอบคุณคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่คณะสงฆ์ตำบลสุเทพท่านนายอำเภอเมืองเชียงใหม่นายกเทศมนตรีตำบลสุเทพท่านผอ.สำนักพุทธกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลสุเทพและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้ให้ความร่วมมือสนับสนุนส่งเสริมให้การจัดงานในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จและบรรลุล่วงตามวัตถุประสงค์ของโครงการดังกล่าวที่ตั้งใจไว้บัดนี้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเปิดโครงการธรรมะสัญจรรถด่วนขบวนพิเศษได้บัดนี้ครับครับขอกราบขอบพระคุณท่านรองประธานสภาปฏิบัติหน้าที่แทนท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับประธานในพิธีและลำดับนี้จะเข้าสู่กำหนดการกิจกรรมโครงการธรรมะสัญจรรถด่วนขบวนพิเศษโดยในลำดับแรกนี้จะเป็นการแข่งขันตอบปัญหาธรรมะ
รอบคัดเลือกนะครับซึ่งจะดำเนินการโดยคณะกรรมการกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ถนอมศักดิ์พรหมวังกรรมการกิตติมศักดิ์กลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมตอบปัญหาธรรมะตามลำดับขอเรียนเชิญครับกราบนมัสการครูบามหาเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการพระภิกษุสามเณรทุกรูปที่เคารพขอคารวะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านวันวันนี้เป็นวันที่แข่งขันตอบปัญหารอบคัดเลือกครั้งที่4เปรมปรีดาใครจะคว้าแชมป์ได้สมใจปองปัญหาที่จะถาม5 ข้อถูกมากก็ชนะไปไม่หม่นหมองกลุ่มใดจะยิ้มแย้มได้แชมป์ครองวันนี้ต้องได้รู้ได้ดูในการแข่งขันตอบปัญหาธรรมะในครั้งนี้เป็นรอบคัดเลือกครั้งที่4นะครับน้องๆที่เข้าแข่งขันในวันนี้ก็มีอยู่5กลุ่มด้วยกันอยากให้แฟนครับต้องเอาใจอยากรู้ว่าเป็นใครต้องแนะนำนะครับน้องๆที่เข้าแข่งขันวันนี้มีดังต่อไปนี้ลุกขึ้นนะครับวัดเมืองลังตำบลป่าตันอำเภอเมืองเชียงใหม่เด็กหญิงวัฒนยาแก้วดวงทิพย์ม.1 โรงเรียนนวมินทราชูทิศเชียงใหม่ไว้เถอะเนอะเด็กหญิงอภิชาดามณีวันม.1 โรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่นั่งได้ค่ะต่อไปวัดศรีโพธารามตำบลยางเนิงอำเภอสารปีน้อยตำบลหนองปากครั่งอำเภอเมืองเชียงใหม่เด็กหญิงธัญลักษณ์แย้มมนัสคู่กับเด็กหญิงภูสนิสาแก้วบุรีน้องทั้งสองเรียนอยู่ชั้นม.2 โรงเรียนอนุบาลหนองปากครั่งนะครับต่อไปกลุ่มชุมชนทิพเนตรหรือว่าวัดศรีสุพรรณตำบลหายาอำเภอเมืองเชียงใหม่นางสาวเอหญิงว่ามีนามสกุลนะครับม.6 นะครับกศน.ตำบลหายาอำเภอเมืองเชียงใหม่กู้กับนายบดินทร์คิรีนิธิโชติม.3 กศน.ตำบลหายาอำเภอเมืองเชียงใหม่ต่อไปวัดสุดท้ายวัดหัวฝายตำบลช้างคลานอำเภอเมืองเชียงใหม่เด็กชายทะกรตันกูละคู่กับเด็กหญิงนิชาสอนเถื่อนโรงเรียนพุทธิโสพลนะครับก็มีอยู่5กลุ่มส่วนผู้ที่จะมาถามปัญหาในวันนี้นะครับท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านครับมาที่พิเศษคือมาฟังเทศน์ฟังธรรมมาที่กินเป็นประจำคือมาม่ามาที่จะมาถามปัญหาคือมานิดขันทะสีมาเชิญครับครับขอไหว้ตาพระเทรานุเถระทุกรูปครับขออนุญาตที่จะดำเนินรายการตอบปัญหาธรรมะสำหรับน้องๆการตอบปัญหาธรรมะวันนี้เพื่อเป็นการประหยัดเวลาเราจะมามีคำอธิบายประกอบเนาะในการตั้งคำถามจะขออนุญาตถามแล้วก็จะเฉลยตอบทันทีเนื่องจากเวลาเรามีน้อยนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละข้อจะถามแล้วก็ขอให้น้องๆตอบเลยนะครับครับเริ่มข้อแรกเลยนะครับข้อ1ข้อใดกล่าวถึงธรรมโลกบาลข้อหิริได้อย่างถูกต้องห้ามงงข้อใดกล่าวถึงธรรมโลกบาลข้อหิริได้อย่างถูกต้องกอไก่ทำให้เป็นคนไม่ประมาทขอไข่
ทำให้เป็นคนรังเกียจบาปทั้งในที่ลับและที่แจ้งคอควายเกรงกลัวความชั่วเหมือนเกรงกลัวยาพิษงองูทำให้มีจิตใจแจ่มใสร่าเริงฟังจำครั้งหนึ่งครับกอไก่ทำให้เป็นคนไม่ประมาทขอไข่ทำให้เป็นคนรังเกียจบาปทั้งในที่ลับและที่แจ้งคอควายเกรงกลัวความชั่วเหมือนเกรงกลัวยาพิษงองูทำให้มีจิตใจแจ่มใสร่าเริง30 วินาที2 คะแนนครับเริ่มไม่ต้องเขียนคำอธิบายก็ได้ใส่กขคงก็ได้นะครับใช่อย่างที่บอกอีกเพราะมันเดาง่ายหมดเวลานะครับคำเฉลยครับข้อใดกล่าวถึงทำโรคบาลข้อหิริได้อย่างถูกต้องคำเฉลยข้อขอไข่ทำให้เป็นคนรังเกียจบาปทั้งในที่ลับและที่แจ้ง2 คะแนนครับเชิญคุณถนอมครับ ข้อขอไข่นะครับ กลุ่มหนุ่มสาววัดเมืองลังตอบกอไก่ไม่ได้คะแนนนะครับ ส่วนกลุ่มหนุ่มสาววัดศรีโพธาราม วัดบวกครกน้อย วัดหัวฝาย แล้วก็ทั้ง3 วัดนี้ตอบข้อคอควายมาได้คะแนนนะครับ และวัดศรีสุพรรณมันก้ำกึ่งกันระหว่างกอไก่กับคอควายก็คือประถูกนะครับเขียนชัดๆหน่อยเด้อครับครับต่อไปข้อที่2ครับครับต่อไปข้อที่2นะครับถามเลยนะครับคำว่าเสวยมิมุตติสุขหมายถึงสุขอะไรคำว่าเสวยวิมุตติสุขหมายถึงสุขอะไรกอไก่สุขที่เกิดจากการค้นพบขอไข่สุขที่เกิดจากการหลุดพ้นคอควายสุขที่เกิดจากการสะสมงองูสุขที่เกิดจากการหมดหนี้ฟังอีกครั้งนะครับคำว่าเสวยวิมุตติสุขหมายถึงสุขอะไรกอไก่สุขที่เกิดจากการค้นพบขอไข่สุขที่เกิดจากการหลุดพ้นคอควายสุขที่เกิดจากการสะสมงองูสุขที่เกิดจากการหมดหนี้30 วินาที2 คะแนนครับเริ่มครับ1 2 โหลหมดเวลานะครับเฉลยเลยนะครับคำว่าเสวยวิมุตติสุขหมายถึงสุขอะไรคำเฉลยข้อขอไข่สุขที่เกิดจากการหลุดพ้นขอไข่นะครับสุขที่เกิดจากการหลุดพ้นครับวัดศรีโพธารามตอบงองูวัดเมืองลังงองูก็งองูวัดบวกครกน้อยบัดใจงองูขอไข่วัดศรีสุพรรณขอไข่วัดหัวฝายกอไก่ต
ต่อไปข้อที่สาม ครับต่อไปข้อที่สามน้องๆอาจจะไม่เคยได้ยินคำว่าวันนี้นะครับ วันนี้คือวันที่เกิดเหตุการณ์ต่อจากวันวิสาขบูชา คือวันที่พระพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน จากนั้นเป็นวันเรียกว่าวันอัตมีบูชา อยากทราบว่าวันอัตมีบูชานั้นตรงกับวันใด ถามคำนี้คือตรงกับคำวันใดนี้ก็คือตรงวันแรมกี่ค่ำเดือนอะไรอย่างบัจเจ้เป็นเดือนวันที่8 เดือนกรกฎาคมบัจเจ้นะเจ้าถามว่าตรงกับวันแรมกี่ค่ำเดือนเต้าใดครับ30 วินาที2 คะแนนครับเอาเฉลยเลยนะครับ วันอัตมีบูชา ตรงกับวันใดเฉลยตรงกับข้อกอไก่ วันแรม8 ค่ำเดือน 6เพราะว่าวันวิสาขบูชามันตรงกับขึ้น15 ค่ำเดือน 6เนาะจากนั้นไปทำ7 วันตกกับวันแรม8 ค่ำเดือน 6ครับน้องๆอาจจะงงเนาะเมื่อกี้ไม่ได้บอกกอไก่ขอไข่ครับไม่ได้บอกกอไก่ขอไข่นะครับก็บ่เป็นอย่างครับเนาะบ่เป็นอย่างก็วันแรม8 ค่ำเดือน 6นะครับวัดหัวฝ่ายตอบแรม5 ค่ำเดือน8มาได้คะแนนนะครับ วัดศรีสุพรรณเดือน2แรม8ก็มาได้คะแนนนะครับวัดบวกครกน้อยแรม11 ค่ำเดือน8ก็มาได้คะแนนนะครับวัดศรีโพธารามแรมแรมอย่างว่าค่าไปหมดแต่ประถูกเนาะ15 เดือนประถูกนะครับวัดเมืองลังตอบแรม10 ค่ำเดือน5บ่มีวัดไหนถูกนะครับต่อไปข้อที่4ตั้งใจดีๆเอาคะแนนที่ได้นะเจ้าครับต่อไปข้อ4ด้วยความรวดเร็วนะครับเพราะว่าวันนี้วันเวลามีน้อยก็อยู่ท่านเจ้าคุณองค์เทศท่านจะต้องรีบเดินทางกลับนะครับครับข้อ4นั้นถามอย่างนี้รหัสพยัญชนะย่อของจังหวัดเชียงใหม่และกรุงเทพมหานครฟังก็ดีนะครับตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีขอเน้นคำนี้นะว่าตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบัญพุทธศักราช 2526 มีคำย่อว่าอย่างไรขอให้บอกทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษข้อนี้คือเวลา30 วินาที4 คะแนนนะครับเพราะมันมีคำตอบอยู่4 ข้อเชียงใหม่เป็นไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษกรุงเทพมหานครเป็นไทยและก็ภาษาอังกฤษครับเรียนเชิญเลยครับตัวย่อนะครับทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษครับคำเฉลยเลยนะครับรหัสพยัญชนะย่อของจังหวัดเชียงใหม่และกรุงเทพมหานครตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบัญพุทธศักราช
2526 มีคำย่อว่าอย่างไร เป็นทั้งภาษาไทยและอังกฤษคำว่าเชียงใหม่ มีย่อเป็นภาษาไทยว่าชม.ส่วนภาษาอังกฤษ มีคำย่อว่า CMI กรุงเทพมหานคร มีคำย่อว่ากท.มีคำย่อเป็นภาษาอังกฤษว่า BKK โอเคนะครับ ครับเชียงใหม่คือชมนะครับกรุงเทพมหานครคือกทขอชี้แจงหน่อยเพื่อความกระจ่างถ้าถูกต้องแล้วบ่มีจุดนะครับหรือว่ามหันตภาพทุกคนเขียนมามีจุดแต่จะอนุโลมให้ถูกนะครับหลายท่านอาจจะสงสัยคำว่ากรุงเทพมหานครเป็นได้บ่ใช่กทมนะครับแต่แล้วคือกทนะครับแต่ที่เขาเรียกว่ากทมเรียกเป็นแบบบ่ใช่ทางการทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่ากรุงเทพมหานครมิใช่จังหวัดเป็นมหานครก็จึงเรียกว่าเป็นทางการว่ากทมมก็คือมหานครนะครับเอาละครับวัดศรีโพธารามเชียงใหม่คือชมจุดอนุโลมคือถูกนะครับกรุงเทพมหานครกทมจุดบ่มีจุดนะครับบ่มีมหันตภาพแต่คือถูกนะครับได้2คะแนนเนาะภาษาอังกฤษบอกนะครับเชียงใหม่ชม.วัดศรีสุพรรณนะครับเชียงใหม่ชม.ภาษาอังกฤษ CM กรุงเทพมหานครบ่ถูกนะครับกทมบ่ถูกเฉพาะชม.เนาะได้1คะแนนภาษาอังกฤษ BK ได้1คะแนนวัดเมืองลังเชียงใหม่ชม.คำย่อเขียนเต็มเลยครับภาษาอังกฤษเชียงใหม่ได้คะแนนนะครับกรุงเทพมหานครกทม.ภาษาอังกฤษเขียนเต็มเหมือนกันนะครับแบงคอกมาได้คะแนนได้เฉพาะชม.1คะแนนครับวัดบวกครกน้อยเชียงใหม่ตอบมาสั้นๆว่าชมาได้คะแนนกรุงเทพมหานครกทม.ภาษาอังกฤษ BK มาได้คะแนนนะครับมาวัดหัวฝายคำย่อภาษาไทยทั้งเชียงใหม่กรุงเทพมหานครคือชม.กรุงเทพภาษาอังกฤษไม่ตอบได้1คะแนนครับต่อไปข้อที่5ครับครับข้อที่5นี่เป็นข้อสุดท้ายจะถามเป็นภาษากลางแต่ขอฮึดตอบเป็นกำเมืองบดีเอากะต้องตอบคือได้กะคำถามว่าแกงพื้นเมืองที่ใช้ผักหลายชนิดรวมกันและใช้อย่างพอบอกดังทุกนี่ประจันถามทางนี้พอตอบแล้วว่าโอ้ยของเงียบๆเนอะพอดังมาแล้ว ครับเอาอย่างนี้ก็ถามต่อแกงพื้นเมืองที่ใช้ผักหลายชนิดรวมกันและใช้ใบชะพลูชูกลิ่นใส่ไก่ใส่กบเรียกว่าแกงอะไรบ้านเฮาฮ้องว่าแกงอะไรหยัง30 วินาที2คะแนนเริ่มแกงอะไรหยังเจ้าของกินบ้านเฮาเลือกเอาเต้อนายนั่นเด้อเรียบร้อยนะครับคำเฉลยขออนุญาตเฉลยครับเสียงที่ลอยลมมาตะกี้นะครับเสียงลอยลมมาตะกี้เพิ่นบอกว่าแกงแค่อีว่าเพราะฉะนั้นคำเฉลยก็คือ
แกงแคครับ ใครตอบได้พ้องเชิญครับ วัดเมืองลัง ตอบง่าย แกงโฮวัดบวกครกน้อยบ่ใช่แกงโฮแกงอ่อมกะวัดศรีโพธาราม แกงแค่ไก่ วัดหัวฝาย แกงแค่ วัดศรีสุพรรณ แกงแค่ ผลการแข่งขันเดี๋ยวฮะรอสักกั๊มนะครับครับวันนี้ก็ได้ความรู้นะครับ แกงพื้นเมือง แกงแค่ไก่แกงแค่กบได้คะแนนทั้งนั้นนะครับว่าได้นะครับไปพูดละศูนย์จะได้บอลไม่ได้เรียกไว้ข้อสองก็สองคะแนนก็ต้องถ้าเขาตอบถูกก็ถูกข้อตอบผิดก็ผิดได้หนึ่งละได้สองได้เลยได้สองคะแนนนะถ้าตอบถูกอ๋อเขาอาจจะได้สองคะแนนพวกนี้โอเคนะโอเคครับ40 วันเนาะโอเคแล้วโอเคครับผลการแข่งขันปรากฏว่าวัดศรีสุพรรณตำบลหายานะครับอำเภอเมืองเชียงใหม่ชนะยืนโชว์ตัวนะครับนางสาวเอกับนายบดินทร์คิรีนิธิโชตนะครับได้เข้าสู่รอบชิงส่วนการแข่งขันตอบปัญหาครั้งต่อไปนั้นครั้งที่5ที่วัดดอนจันทร์นะครับก็มีกลุ่มหนุ่มสาววัดกุคำวัดหนองบวกส้มวัดลังกาวัดบ้านแปะและวัดพระบาทป่างแฟนนะครับก็ไปแข่งกันคราวหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับทำให้การแข่งขันตอบปัญหาธรรมะผ่านไปด้วยความเรียบร้อยพบกันใหม่สินหน้าครับสวัสดีครับครับขอบพระคุณท่านอาจารย์มานิตขันธสีมานะครับแล้วก็ท่านอาจารย์ถนอมศักดิ์พรหมวังนะครับได้ดำเนินการตอบปัญหาธรรมะนี่คือกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ54 ปีเริ่มต้นมานะครับนี่คือการถ่ายทอดมาสู่ลูกๆหลานๆโดยคุณพ่อทั้งสองท่านนะครับลำดับนี้จะได้เข้าสู่การแสดงพระธรรมเทศนาซึ่งคณะกลุ่มหนุ่มสาวและโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์ได้กราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวิสุทธิเวทีนะครับเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาโดยลำดับแรกนั้นก้าวขอประธานอนุญาตองค์ประธานสงฆ์เพื่อจะเรียนเชิญท่านนายอำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นผู้จุดเทียนส่องธรรมหน้าธรรมาเทศขอเรียนเชิญครับและหลังจากนั้นนะครับองค์แสดงพระธรรมเทศนาจะได้ขึ้นสู่ธรรมาเทศ
ครับขณะนี้องค์แสดงพระธรรมเทศนาพระธรรมกถึกในโครงการธรรมะสัญจรและรถด่วนขบวนพิเศษของคณะสงฆ์นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวิสุทธิเวทีได้ขึ้นสู่ธรรมาสน์เพื่อโปรดเมตตาแสดงพระธรรมเทศนาและในลำดับนี้ขอเรียนเชิญครับนายศักดิ์ระพีสุภาประธานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ได้น้อมถวายกันขอศีลนะครับพานขอศีลขอเรียนเชิญนะครับมะยังพันเตวิสุงรักนาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยามปิมะยังพันเตวิสุงรักนาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยามปิมะยังพันเตวิสุงรักนาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะพุทธนะโมตัสสะอะระหะสัมมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเว
รมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ หิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สาธุ สีเลนะโภคสัมปทาน สาธุ สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สาธุพระมาจโลกาธิปติสหัมปติกัดอัญชลีอธิวรังอายาจทาสันติทะสตาประชคาชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปัจฉังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัทธายสีเลนะจโยปวัตติปัญญายจาเคนะสุเตนะจูพยังโสตาทิโสสัพปุริโสวิจักขโนอาทิยติสารมิเทวะอัตโนติอีณบัดนี้จากรับประทานแสดงพระธรรมเทศนาพรรณนาศาสนธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าในอริยวัตถิธรรมกถากล่าวพรรณนาถึงหลักความเจริญอย่างยั่งยืนหรือหลักธรรมสำหรับสร้างแก่นแห่งชีวิตตามในย่ายพระบาลีในวัตถิสูตรปัญจการนิบาตอังคุตรนิกายเพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมีเพิ่มพูนกุศลบุญญาราศีแก่ท่านทั้งหลายซึ่งมาประชุมพร้อมกันณสถานที่นี้ด้วยว่าวันนี้เป็นวันอัฐมีดิถีที่8ค่ำแห่งศุกร์แห่งการปักษ์เป็นวันพระเป็นวันธรรมสวนะเมื่อถึงวาระเช่นนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระบรมพุทธานุญาตให้ประสงค์สาวกและพุทธศาสนิกชนทั่วไปประชุมฟังธรรมกันตามปกติในเวลาใดเวลาหนึ่งของวันเพื่อให้เกิดกุศลขันธ์กองบุญในส่วนธรรมสวนามัยบุญที่เกิดจากการฟังธรรมอันเป็นมงคลชีวิตที่สำคัญเพราะการฟังนั้นเป็นปัจจัยให้เกิดสติปัญญาเกิดความรู้ความเข้าใจในธรรมอย่างถูกต้องและเป็นทางนำไปสู่การปฏิบัติอย่างถูกต้องต่อไปดังนั้นท่านผู้เป็นปราชญ์ทั้งหลายมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นจึงทรงสรรเสริญการฟังธรรมว่าเป็นมงคลชีวิตประการหนึ่งวาระนี้จะได้นำธรรมีกถาส่วนนั้นมาชี้แจงแสดงพอสมควรแก่เวลาในวันนี้คณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่ซึ่งนำโดยท่านเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์เจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ได้ปรารภให้มีการจัดโครงการธรรมสัญจรรถด่วนขบวนพิเศษซึ่งถือว่าเป็นการร่วมมือของหลายๆฝ่ายเพื่อให้การโครงการธรรมสัญจรรถด่วนขบวนพิเศษนี้เกิดประโยชน์แก่
ญาติโยมสาธุชนจึงได้อาราธนาพระสงฆ์เถรานุเถระท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระสิงห์มาเป็นประธานพร้อมทั้งอาราธนาประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลในเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่นั้นมาร่วมในการจัดกิจกรรมโครงการธรรมสัญจรและก็ในขณะเดียวกันก็ญาติโยมสาธุชนหลายๆฝ่ายซึ่งได้ยินท่านทั้งเป็นกลุ่มหนุ่มสาวทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เทศบาลตำบลสุเทพแล้วก็ยุวพุทธิกสมาคมเชียงใหม่พุทธสมาคมเชียงใหม่โดยอบรมประชาชนประจำตำบลสุเทพแล้วก็หลายๆฝ่ายที่ไม่สามารถเอ่ยข้อมูลได้ก็ต้องขออภัยเพราะมากมายแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นจะได้เอ่ยชื่อหรือไม่ได้เอ่ยชื่อก็ตามนั้นถือว่ามีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์โดยเฉพาะหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลอำเภอเมืองเชียงใหม่นี้วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากหลายๆฝ่ายท่านประธานนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านนายอำเภอเมืองเชียงใหม่ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ท่านเทศมนตรีตำบลสุเทพแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติอีกมากมายทั้งหมดทั้งมวลนั้นได้เห็นประโยชน์ของการแสดงออกซึ่งความสมัครสมานสามัคคีโดยเพราะการจัดกิจกรรมที่ก่อให้เกิดเป็นคุณเป็นประโยชน์ให้ญาติโยมสาธุชนในเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่ในเขตตำบลสุเทพนี้มาร่วมกิจกรรมต่างๆโดยเฉพาะหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลแล้วก็ให้เด็กนักเรียนมาร่วมกิจกรรมต่างๆการสวดสรพัญญะการตอบปัญหาต่างๆทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นสิ่งที่ควรแก่การชื่นชมอนุโมทนาเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นสิ่งที่ท่านทั้งหลายนั้นประสงค์ที่จะให้เกิดขึ้นก็คือความเจริญทางด้านจิตใจเหมือนท่านประธานได้กล่าวรายงานเมื่อกี้ว่าสภาพสังคมปัจจุบันนั้นมีปัญหาสังคมมากมายบ้านเมืองเรามีความเจริญขึ้นก็เป็นการเจริญในด้านของวัตถุแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราขาดไปก็คือความเจริญในด้านของจิตใจเพราะฉะนั้นการจัดกิจกรรมโครงการธรรมสัญจรรถด่วนขบวนพิเศษนี้จึงถือว่าเป็นกิจกรรมที่จะก่อให้เกิดเป็นความเจริญทางด้านจิตใจให้แก่ญาติโยมสาธุชนให้แก่เยาวชนเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ควรแก่การชื่นชมอนุโมทนาท่านทั้งหลายที่มาร่วมในการดูกิจกรรมฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้ก็โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันพระได้อาราธนาอาตมาภาพมาแสดงพระธรรมเทศนาก็ดีใจที่ได้มีโอกาสมาร่วมนะตอนแรกก็ยังวันๆอยู่ตีตั๋วเครื่องบินไว้ขากลับ21:30นะขากลับ21:30ปรากฏว่าเมื่อ2 วันที่ผ่านมาก็สายการบินก็เลื่อนเที่ยวบินเป็น22:15เมื่อวานนี้ยังไม่พอเลื่อนไปอีกเป็น22:55แถม2ขยักแล้ววันนี้มาสนามบินว่ามันจะมีรถมีสเต็ปที่3หรือเปล่าเปิดดูปรากฏว่ามีสเต็ปที่3เลื่อนเป็น5:15หรือ5:25เนี่ยนะปรากฏว่าเครื่องลงวันนี้ก็เที่ยงคืน30 นาทีถึงวัดก็คงประมาณสักร่วม 2:00 นะเพราะฉะนั้นก็เลยบอกท่านเจ้าคุณพ
ภาวนาธรรมาภิรัตน์ก็ไม่เป็นไรตามสบายคือกิจกรรมก็ทำตามปกติก็แล้วกันก็ถามท่านว่าจะให้เวลาเทศสักเท่าไหร่ท่านบอกตามสบายจะเป็นชั่วโมงครึ่งก็ได้นะถ้าญาติโยมไม่ไล่ ก็คงไม่ตกเครื่องหรอกนะเพราะว่าสายการบินก็เลื่อนให้แล้วนะก็ถือว่าได้มีโอกาสได้มาแสดงพระธรรมเทศนาสบายๆก็แล้วกันวันนี้พระธรรมเทศนาที่จะยกมาแสดงให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเจริญนี่แหละเมื่อกี้พูดถึงความเจริญทางด้านวัตถุแต่สิ่งสำคัญที่คณะสงฆ์อยากจะให้เกิดขึ้นก็คือความเจริญทางด้านจิตใจหรือแม้แต่ท่านประธานที่รายงานเมื่อกี้ก็บอกว่าสิ่งสำคัญความเจริญทางด้านจิตใจนั้นเป็นความเจริญที่ยั่งยืนความเจริญทางด้านวัตถุนั้นมันไม่ยั่งยืนนะแต่ความเจริญทางด้านจิตใจนั้นเป็นสิ่งที่เป็นความเจริญที่ยั่งยืนมั่นคงแล้วก็สามารถที่จะนำความสุขมาให้แก่ชีวิตของคนเราได้อย่างถาวรนะวัตถุบางครั้งเรามีวัตถุคิดว่าวัตถุมันจะทำให้เราเกิดความสุขมีความสุขแท้ที่จริงพอเราถึงจุดที่มันมีความพรั่งพร้อมวัตถุมีเงินมีทองมีเครื่องศีลความประพฤติที่ดีงามหนึ่งสุตะความรู้หนึ่งจาคะความเสียสละหนึ่งปัญญาความรอบรู้หนึ่งผู้นั้นเป็นสัพบุรุษผู้มีศีลเป็นสัพบุรุษผู้มีปรีชาเห็นประจักษ์ผู้เช่นนั้นเป็นอุบาสิกาผู้มีศีลชื่อว่าย่อมยึดถือสาระคือแก่นแห่งตนในโลกนี้ไว้ได้ทีเดียวผู้ใดเจริญด้วยศรัทธาความเชื่อหนึ่งศีลความประพฤติที่ดีงามหนึ่งสุตะความรู้หนึ่งจาคะความเสียสละหนึ่งปัญญาความรอบรู้หนึ่งผู้นั้นเป็นสัพบุรุษผู้มีปรีชาเห็นประจักษ์ผู้เช่นนั้นเป็นอุบาสิกาผู้มีศีลชื่อว่าย่อมยึดถือสาระคือแก่นแห่งตนในโลกนี้ไว้ได้ทีเดียวในพุทธพจน์บทนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงถึงบุคคลจะเป็นบุรุษก็ตามเป็นสตรีก็ตามหากมีคุณธรรม5ประการพระพุทธองค์ตรัสบอกว่าสามารถที่จะยึดถือสาระคือแก่นแห่งชีวิตของตัวเองไว้ได้นะเพราะฉะนั้นใครที่จะถือว่าทำชีวิตให้มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืนมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมั่นคงหรือสามารถที่จะยึดแก่นชีวิตของตัวเองไว้ได้เนี่ยต้องสร้างสมคุณธรรม5ประการคุณธรรม5ประการนั้นคือประการแรกก็คือศรัทธาความเชื่อ
ประการที่สองศีลคือการรักษากายวาจาให้เป็นสุจริตหรือความประพฤติที่ดีงามสามสุตะความรู้ที่เกิดจากการฟังการศึกษาสี่จาคะความเสียสละและก็ห้าปัญญาความรอบรู้ตามความเป็นจริงใครมีคุณธรรม5ประการนี้จัดว่าสามารถที่จะยึดถือแก่นแห่งชีวิตยึดถือแก่นแห่งร่างกายของคนเราได้ร่างกายของคนเราเนี่ยเมื่อมันจิตวิญญาณออกจากร่างกายนั้นร่างกายก็หาประโยชน์ไม่ได้สิ่งที่มีคุณค่ากับชีวิตของคนเราคืออะไรคือคุณงามความดีนั่นเองร่างกายเมื่อจิตวิญญาณออกไปแล้วมีแต่สิ่งที่เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจในสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพยาวชิรยานวโรรสสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมาณุชิตชิโนรสซึ่งทรงนิพนธ์ไว้ในกฤษณาสอนน้องที่ว่าพฤศพกาสอนอีกลุนชรอันปลดปลงโททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมีนรชาติวางวายมารายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาความดีก็ปรากฏเกียรติยศสฤชาความชั่วก็นินทาทุรยศสยินขจรหมายความว่าช้างม้าวัวควายนี้เวลามันตายยังใช้ประโยชน์ได้ยังใช้เนื้อใช้หนังใช้งาใช้เขาเป็นประโยชน์ได้แต่สังขารร่างกายของคนเหล่านี้พอแตกดับลงไปใช้ประโยชน์ไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเหลืออยู่ก็คือบุญกุศลคุณงามความดีนั่นเองเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายสิ่งที่จะสร้างชีวิตของเราให้มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมั่นคงสิ่งที่จะสร้างแก่นให้เกิดมีแก่ชีวิตของเราก็คือคุณธรรมทั้ง5ประการนี้ศรัทธาศีลสุตะจาคะและก็ปัญญาซึ่งจะได้ชี้แจงแสดงพอสมควรแก่เวลาประการแรกศรัทธาความเชื่อเมื่อพูดถึงความเชื่อนั้นความเชื่อของคนเรามีอยู่2แบบความเชื่ออย่างที่1ก็คือความเชื่ออย่างมีเหตุมีผลความเชื่อที่ประกอบด้วยปัญญาความเชื่ออย่างที่2เป็นความเชื่อที่ไม่มีเหตุไม่มีผลเป็นความเชื่อที่ไม่ประกอบด้วยปัญญาเพราะฉะนั้นความเชื่อในที่นี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมุ่งหมายเอาความเชื่อที่มีเหตุมีผลความเชื่อที่ประกอบด้วยปัญญาความเชื่อที่ประกอบด้วยปัญญาความเชื่อที่มีเหตุมีผลนั้นเป็นความเชื่อในลักษณะไหนทรงแสดงไว้เป็น4ประการประการที่1กรรมศรัทธาเชื่อกรรมเชื่อการกระทำประการที่2วิปากศรัทธาเชื่อผลของกรรมเชื่อผลของการกระทำประการที่3กรรมสกตาศรัทธาเชื่อว่าสัตว์มีกรรมเป็นของตัวทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วประการที่4ตถาคตโพธิศรัทธาเชื่อในปัญญาตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นคือเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยศรัทธาที่มีความเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยมีความเชื่อมั่นในหลักกรรมในหลักผลของกรรมนั้นจะเป็นสิ่งที่ทำให้นำพาชีวิตของเรานั้นไปในทางที่ดีงามพระพุทธองค์ตรัสบอกว่าศรัทธาพันตติปาทะยังศรัทธาย่อมรวบรวมไว้ซึ่งเสบียงคือกุศลบุญคุณงามความดีต่างๆบุญกุศลคุณงามความดีต่างๆนั้นจะเกิดมีได้ต้องมีศรัทธานะศรัทธาเป็นตัวนำที่จะก่อให้เกิดให้มีการรักษาศีลให้มีการถวายทานให้มีการรักษาศีลให้มีการเจริญภาวนาไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิต่างๆอย่างท่านทั้งหลายมาในวันนี้สิ่งหนึ่งที่นำพาท่านทั้งหลายมาคือศรัทธาความเชื่อถ้าท่านไม่มีศรัทธาท่านไม่มาแต่ท่านมีความศรัทธาความเชื่อในพระรัตนตรัยมีความเชื่อในปัญญาตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราทุกคนนั้นจึงมาร่วมกิจกรรมในวันนี้หรือแม้ร่วมกิจกรรมในวันอื่นๆก็ตามเพราะฉะนั้นศรัทธาความเชื่อนั้นจึงเป็นคุณธรรมที่มีความสำคัญจะทำให้คนเหล่านั้นมองเห็นสิ่งต่างๆได้
ถูกต้องเมื่อเรามีความเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมแล้วเราก็จะละเว้นจากความชั่วเราก็จะสร้างบุญกุศลคุณงามความดีเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือต้องพยายามรักษาศรัทธาของเรานั้นอย่าเชื่ออย่างงมงายเชื่ออะไรนั้นต้องเชื่ออย่างมีเหตุมีผลเชื่อประกอบด้วยปัญญาความเชื่อบางอย่างนั้นบางทีเป็นความเชื่องมงายไม่อยู่บนพื้นฐานของเหตุของผลบางครั้งเชื่อเลิกเชื่อยามเชื่อสิ่งนู้นสิ่งนี้ไม่ได้เชื่อกรรมคือการกระทำแต่ถ้าเราเชื่อกรรมเราจะมั่นใจในสิ่งที่เราทำลงไปแต่ถ้าไม่เชื่อเนี่ยถ้าไม่เชื่อกรรมเนี่ยจะทำให้เราเกิดความไขว้เขวเกิดศรัทธาไปเชื่อสิ่งนู้นสิ่งนี้อะไรต่างๆนะบางคนนั้นเชื่อในสิ่งที่ไม่ควรเชื่อนะบางคนเพราะฉะนั้นไอ้ความเชื่อในสิ่งที่ไม่ควรเชื่อเนี่ยอาจจะนำพาชีวิตของเราไปในทางที่เสียหายได้เหมือนพระเจ้าชาติศัตรูพระเจ้าชาติศัตรูนั้นมีศรัทธาความเชื่อต่อพระเทวทัตพระเทวทัตนั้นบวชเข้ามาในพระศาสนาเห็นพระเถระรูปอื่นที่บวชมาพร้อมกันจะเป็นพระอานนท์ก็ตามเป็นพระภัททิยะก็ตามหรือพระเถระรูปอื่นที่บวชก่อนเป็นพระมหากัสสปะพระสารีบุตรพระมหาโมคคัลลานะได้รับการเคารพนับถือจากคนทั้งหลายคนไปหาก็ถามหาพระสารีบุตรถามหาพระอานนท์ถามหาพระมหาโมคคัลลานะแต่ไม่มีใครถามหาตัวเองพระเทวทัตก็เกิดความอิจฉาริษยาเมื่อเกิดความอิจฉาริษยาแล้วก็คิดว่าทำอย่างไรที่จะทำให้ลาภสักการะเกิดขึ้นจะไปทำให้พระเจ้าพิมพิสารกษัตริย์แห่งเมืองราชคฤห์เกิดความเลื่อมใสก็ไม่ได้พระเจ้าพิมพิสารเป็นพระโสดาบันเสียแล้วก็นึกถึงอาชาติศัตรูราชกุมารซึ่งยังเยาว์วัยเป็นโอรสของพระเจ้าพิมพิสารพระเทวทัตก็ใช้ฤทธิ์เนี่ยซึ่งตัวเองบรรลุเนี่ยฤทธิ์อย่างปุถุชนนั้นทำให้พระเจ้าชาติศัตรูนั้นเกิดความศรัทธาเลื่อมใสแล้วก็พยายามชักจูงชักนำพระเจ้าชาติศัตรูนั้นให้ทำสิ่งที่ไม่ควรทำก็คือการทำอนันตริยกรรมคือกรรมหนักก็คือการปลงพระชนพระเจ้าพิมพิสารพระราชบิดานะพยายามชักจูงว่าให้ปลงพระชนพระเจ้าพิมพิสารชิงราชสมบัติพระเจ้าชาติศัตรูก็บอกว่ายังไงก็ต้องได้ครองราชอยู่แล้วแต่พระเทวทัตก็พยายามให้มองอีกมุมหนึ่งว่าคนเราเนี่ยไม่แน่นะอาจจะตายก่อนตั้งแต่เป็นเด็กก็ได้เพราะฉะนั้นต้องรีบชิงนะรีบชิงราชสมบัติและครองราชจึงทำให้พระเจ้าอาชาติศัตรูนั้นปลงพระชนพระเจ้าพิมพิสารครองราชสมบัติต่อจากพระเจ้าพิมพิสารอันนี้เป็นลักษณะของศรัทธาที่ไม่มีความเชื่อต่อคนที่ไม่ควรเชื่อไม่มีเหตุไม่มีผลนะขาดปัญญาเป็นความงมงายเพราะฉะนั้นคนไทยเราหลายคนนั้นมีความหลงงมงายมากมายเป็นที่มาของการถูกหลอกบ้างอะไรบ้างโดยเฉพาะคนที่สถาปนาตัวเองเป็นพระอรหันต์บ้างเป็นพระอริยะบ้างหลายคนนะเพราะฉะนั้นญาติโยมที่มีศรัทธาต่อใครก็ต้องพินิจพิจารณาให้ดีถึงศีลาจารวัตรของคนนั้นว่าควรแก่การเคารพนับถือบูชาอย่างแท้จริงหรือไม่นะเพราะฉะนั้นศรัทธาต้องมีความเชื่อที่มีเหตุมีผลความเชื่อที่ประกอบด้วยปัญญาโดยเฉพาะความเชื่อในหลักกรรมทางพระพุทธศาสนาอันนี้เป็นสำคัญเพราะฉะนั้นศรัทธาจึงเป็นคุณธรรมประการแรกที่จะทำให้คนเหล่านั้นสามารถสร้างความเจริญในชีวิตของคนเราได้นะญาติโยมศรัทธาเป็นประการแรกประการที่สองศีลคือศีลคือการรักษากายวาจาให้เป็นปกติการรักษากายวาจาให้เรียบร้อยหรือความประพฤติที่ดีงามหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ได้
นำโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5ซึ่งเป็นโครงการที่ต่อยอดจากหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลในเรื่องศีลธรรมวัฒนธรรมเจาะเฉพาะในส่วนของศีลตั้งเป็นโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5แล้วก็แพร่ขยายไปทั่วประเทศเพื่อมุ่งหวังให้ญาติโยมสาธุชนชาวไทยชาวพุทธโดยทั่วไปนั้นเป็นคนมีศีลถ้าสังคมของเรามีศีลนั้นสังคมก็จะมีความร่มเย็นเป็นสุขสังคมก็จะมีความสมานฉันท์มีความสมัครสมานสามัคคีไม่เบียดเบียนกันเพราะฉะนั้นศีลนั้นจึงเป็นคุณธรรมที่สำคัญคนมีศีลนั้นเป็นที่เคารพนับถือของคนทั้งหลายญาติโยมสาธุชนมีศีลก็เป็นที่รักเป็นที่เคารพของคนทั้งหลายเหมือนพราหมณ์คนหนึ่งพราหมณ์ปุโรหิตของพระเจ้าประเสนทิโกศลพราหมณ์คนนี้นอกเหนือจากเป็นคนมีวิชาความรู้ทางไตรเพศแล้วยังเป็นคนมีศีลรักษาศีล 5เพราะฉะนั้นพราหมณ์คนนี้จึงเป็นที่เคารพนับถือของพระเจ้าประเสนทิโกศลมากกว่าพราหมณ์คนอื่นๆมากกว่าปุโรหิตคนอื่นๆพราหมณ์คนนี้ก็เลยเกิดความสงสัยว่าพระเจ้าประเสนทิโกศลที่มีความเคารพนับถือตัวเองมากกว่าคนอื่นนั้นเป็นเพราะเหตุอะไรเพราะตัวเองเกิดในวรรณะพราหมณ์ใช่ไหมเพราะตัวเองมีวิชาความรู้ใช่ไหมหรือเพราะตัวเองนั้นมีความประพฤติดีคือมีศีลก็เลยทำการทดลองด้วยวิธีการอะไรเมื่อไปเฝ้าพระราชาออกมาเสร็จก็หยิบเงินเหรียญกระสาบจากแผงเงินของหลวงวันแรกเจ้าหน้าที่ก็ไม่ว่าวันที่สองหยิบมาเหรียญเดียววันที่สองหยิบมา2 เหรียญเจ้าหน้าที่ก็ไม่กล้าว่าพอวันที่3หยิบจนเต็มกำมือเจ้าหน้าที่ก็ร้องให้คนทั้งหลายมาช่วยจับไปเฝ้าพระราชาก็เกิดสลดใจว่าปุโรหิตที่ตัวเองเคารพนับถือเป็นคนดีนั้นกลายเป็นโจรไปได้อย่างไรก็เลยตรัสถามปุโรหิตคนนี้ว่าท่านเป็นโจรหรือปุโรหิตก็กราบทูลว่าไม่ใช่โจรแล้วท่านหยิบเอาเงินไปจริงไหมบอกหยิบไปจริงท่านหยิบไปทำไมปุโรหิตก็กราบทูลว่าข้าพระองค์เกิดความสงสัยว่าที่พระองค์นับถือข้าพระองค์นี้เพราะสาเหตุอะไรเพราะข้าพระองค์มีเกิดในวรรณะชั้นสูงคือวรรณะพราหมณ์ใช่ไหมเพราะข้าพระองค์มีความรู้ใช่ไหมหรือเพราะข้าพระองค์มีศีลคือความประพฤติที่ดีพระราชาก็ตรัสย้อนถามว่าแล้วท่านรู้หรือยังปุโรหิตก็กราบทูลว่าบัดนี้ข้าพระองค์รู้แล้วท่านรู้ได้อย่างไรที่รู้เพราะว่าพระองค์สั่งลงโทษข้าพระองค์ตามความผิดวรรณะพราหมณ์ของข้าพระองค์นั้นยังอยู่วิชาความรู้ของข้าพระองค์นั้นยังอยู่แต่สิ่งนี้ที่หายไปจากข้าพระองค์ก็คือการทุศีลการลักขโมยแสดงว่าเป็นคนทุศีลสาเหตุนี้เป็นสิ่งที่ทำให้พระองค์นั้นสั่งลงโทษเพราะฉะนั้นการมีศีลจึงเป็นสิ่งที่ทำให้พระองค์นั้นเคารพนับถือข้าพระองค์เพราะฉะนั้นการมีศีลจึงเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเคารพนับถือของคนทั้งหลายเราท่านทั้งหลายจะเป็นพระเป็นเณรเป็นที่เคารพนับถือญาติโยมสาธุชนก็เพราะศีลหรือญาติโยมสาธุชนหลายๆคนเป็นที่เคารพนับถือของคนทั้งหลายเพราะมีความประพฤติที่ดีงามเพราะมีศีลจึงเป็นคุณธรรมที่สำคัญพระศีรวนาคเถระกล่าวไว้ว่าอาทิศีรังปฏิฐาจะกัลยาณานันจะมาตุกังศีลเป็นเบื้องต้นเป็นที่ตั้งเป็นบ่อกเกิดเป็นมารดาของกัลยาณธรรมก็คือคุณงามความดีทั้งหลายเป็นประมุขของธรรมทั้งปวงเพราะฉะนั้นพึงชำระศีลให้บริสุทธิ์นั่นหมายความว่าศีลเป็นความดีตัวแม่นะเป็นมารดาของกัลยาณธรรมทั้งหลาย
คนเราทุกคนนั้นจะเกิดได้ต้องมีแม่ต้องมีมารดาให้กำเนิดชั้นใดกัลยาณธรรมคุณงามความดีทั้งหลายจะเกิดได้ต้องมีแม่ของความดีก็คือศีลเพราะฉะนั้นศีลเป็นความดีตัวแม่ เราจะมีคุณธรรมชั้นศูนย์ขึ้นไปได้ต้องมีคุณธรรมที่เป็นตัวรองรับก็คือศีลเพราะฉะนั้นคนที่มีศีลนั้นจะทำชีวิตของเรานั้นให้มีความเจริญรุ่งเรืองมีความเจริญที่ยั่งยืนนะคนที่มีความประพฤติที่ดีงามนั้นจะไม่ประสบกับสิ่งที่เลวร้ายทั้งหลายสามารถที่จะถือแก่นถือสาระถือความเจริญอย่างยั่งยืนไว้กับตัวเองได้อันนี้ศีลเป็นคุณธรรมประการที่สองประการที่สามสุตตะคำว่าสุตตะนั้นหมายถึงความรู้จากอะไรสุตตะแปลว่าสิ่งที่ได้ยินได้ฟังความรู้ที่เกิดจากการฟังความรู้ที่เกิดจากการอ่านความรู้ที่เกิดจากการศึกษาความรู้ที่เกิดจากข้อมูลอะไรต่างๆนี้เราเรียกว่าสุตตะโดยเฉพาะความรู้ทางพระศาสนาสุตตะทางธรรมนั้นจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนเรานั้นนำพาชีวิตไปในทางที่ดีงามได้เพราะฉะนั้นการฟังนั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญญาติโยมมาวันนี้ท่านเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์ท่านจัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนาก็เพื่อให้ญาติโยมนั้นได้มีโอกาสได้ฟังธรรมการฟังธรรมนั้นจะทำให้คนเหล่านั้นนำพาชีวิตไปในทางที่ดีงามบางคนอาจจะเดินทางผิดอยู่พอได้รับคำแนะนำสั่งสอนได้ฟังธรรมะชีวิตก็อาจจะเปลี่ยนไปได้เหมือนพราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่าอุคตะสรีรพราหมณ์พราหมณ์คนนี้เป็นพราหมณ์ที่มีรูปร่างใหญ่โตมีความเชื่อในเรื่องของการบูชายัญพราหมณ์คนนี้จะจัดบูชายัญจับโคผู้จับโคลูกโคตัวผู้ลูกโคตัวเมียจับแพะจับแกะอย่างละ500เนี่ยจะฆ่าบูชายัญก็คิดว่าได้ยินข่าวพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประทับอยู่ใกล้ๆเข้าไปถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีกว่าไปคุยสนทนาดีกว่าเรื่องการบูชายัญเพื่อจะได้รับการยกย่องเพื่อจะได้รับการชมเชยบ้างเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็กราบทูลให้ฟังว่าการฆ่าสัตว์บูชายัญข้าพระองค์ได้ยินมาว่าการฆ่าสัตว์บูชายัญนั้นมีพระรานิสงส์มากนะถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ตอบรับปฏิเสธพระพุทธองค์ก็ตรัสบอกว่าก็ได้ยินมาอย่างนั้นเหมือนกันพราหมณ์ก็กราบทูลเป็นครั้งที่สองว่าข้าพระองค์ได้ยินมาว่าการฆ่าสัตว์การบูชายัญการอะไรต่างๆเนี่ยมีพระรานิสงส์มากพระพุทธองค์ก็ตรัสบอกว่าก็ได้ยินมาอย่างนั้นเหมือนกันจนครั้งที่สองครั้งที่สามพระอานนท์ก็แล้วพราหมณ์ก็กราบทูลว่าสิ่งที่ข้าพระองค์ได้ยินมากับสิ่งที่พระองค์พูดเนี่ยเหมือนกันนะคือจะเขาพูดง่ายๆว่าสรุปว่าก็สงสัยจะจริงว่ามีพระรานิสงส์มากพระอานนท์พุทธอุปถากซึ่งนั่งอยู่ในที่นั้นด้วยบอกพราหมณ์ว่าพราหมณ์ท่านไม่ควรถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนี้ท่านควรจะบอกว่าข้าพระองค์จะฆ่าบูชายัญขอให้พระองค์นั้นบอกวิธีการบูชายัญที่เป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิดพราหมณ์ก็นำคำพูดนี้กราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าข้าพระองค์จะฆ่าสัตว์บูชายัญเนี่ยขอพระองค์ได้แสดงวิธีการที่จะบูชาเพื่อให้เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ข้าพระองค์เถิดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเรื่องการบูชาไฟเรื่องการบูชายัญทรงแสดงถึงไฟ3กลุ่มไฟกลุ่มหนึ่งเป็นไฟที่ควรกำจัดลดละเลิกก็คือไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะไฟกลุ่มหนึ่งเป็นไฟที่ควรบริหารปกครองดูแลให้ดีก็คือไฟก็คือ
พ่อแม่ สามีภรรยาบุตรธิดาและก็สมณะชีพราหมณ์แล้วก็ไฟประการสุดท้ายก็คือไฟที่เราจุดโดยทั่วไปต้องดูแลให้ดีเพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงว่าการบูชายันที่เป็นไปเพื่อการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเบียดเบียนสัตว์นั้นไม่ก่อให้เกิดคุณเป็นประโยชน์แต่อย่างใดก่อให้เกิดเป็นโทษสิ่งที่คิดว่าจะเป็นบุญเป็นกุศลก็กลายเป็นบาปเป็นอกุศลสิ่งที่คิดว่าจะเป็นคุณเป็นประโยชน์ก็กลายเป็นโทษเพราะฉะนั้นทรงแสดงให้พราหมณ์ได้เห็นได้ตระหนักว่าสิ่งที่พราหมณ์คิดจะทำนั้นคิดจะสร้างบุญกุศลก็กลายเป็นสร้างบาปสร้างอกุศลเพราะฉะนั้นเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงอย่างนี้พราหมณ์ก็เมื่อได้ฟังแล้วก็เกิดความเข้าใจในหลักธรรมแล้วก็อาศัยการฟังสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชี้แจงนั้นก็เปลี่ยนความคิดของพราหมณ์ให้ละการฆ่าสัตว์บูชายันแล้วก็ปล่อยฆ่าสัตว์การฆ่าสัตว์บูชายันแล้วก็ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะนี่ผลของการฟังทำให้สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนเราได้เพราะฉะนั้นญาติโยมมาฟังธรรมะแล้วก็นำไปพินิจพิจารณาไตร่ตรองสะสมธรรมะสะสมสุตตะไว้ก็กลายเป็นคนมีสุตตะมากคือเป็นพหูสูตรสุตตะมากๆก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลเราในการนำพาชีวิตของเราไปในทางที่ดีงามเพราะฉะนั้นสุตตะความรู้นี้จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอีกประการหนึ่งประการที่สี่จาคะความเสียสละความเสียสละก็คือการในความหมายอย่างหนึ่งก็คือทานคือการแบ่งปันวัตถุสิ่งของช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นการให้วัตถุสิ่งของช่วยเหลือเกื้อกูลคนที่ตกทุกข์ได้ยากหรือแม้แต่การเสียสละกิเลสต่างๆเพราะฉะนั้นจาคะความเสียสละนั้นจึงเป็นคุณธรรมที่มีความสำคัญโดยเฉพาะในสังคมเรานั้นต้องอาศัยการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต้องอาศัยการเกื้อกูลกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันโดยเฉพาะคนที่ประสบความทุกข์ความเดือดร้อนที่ขาดแคลนต่างๆในเรื่องอาหารในเรื่องเครื่องนุ่งห่มในเรื่องหยุกยาที่อยู่ที่อาศัยคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีเสียสละก็ช่วยเหลือเกื้อกูลต่างๆเช่นท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีนั้นเดิมท่านชื่อว่าสุทัตตะเป็นเศรษฐีชาวเมืองสาวัตถีท่านสุทัตตะเศรษฐีนี้เป็นคนที่มีจิตใจมีเมตตากรุณาอบอ้อมอารีได้ตั้งโรงทานบริจาคทานแก่คนยากไร้คนอนาถาทั้งหลายเพราะฉะนั้นท่านจึงได้รับการขนานนามว่าอนาถบิณฑิกะซึ่งแปลว่าคนบริจาคอาหารเพื่อคนอนาถาท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนั้นจึงเป็นเศรษฐีที่มีจิตใจมีความเมตตากรุณาอบอ้อมอารีภายหลังเมื่อเข้ามานับถือพระพุทธศาสนาก็ได้บริจาคทานอย่างมากมายสร้างวัดพระเชตวันขึ้นไว้ในพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นจาคะความเสียสละการให้นั้นจึงเป็นคุณธรรมที่ทำให้สังคมของเรานั้นเกิดความรักเกิดความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันพระพุทธองค์ตรัสบอกว่าถ้าทางมิตานิคันตติผู้ให้ย่อมผูกไมตรีไว้ได้เพราะฉะนั้นคนเราทุกคนนั้นอยากเป็นที่รักอยากเป็นที่นิยมชมชอบของคนทั้งหลายการให้ไปก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่จะก่อให้เกิดเป็นความรักความประทับใจเพราะฉะนั้นแม้แต่สัตว์เดรัจฉานเป็นสุนัขเป็นแมวเราให้อาหารมันก็รักเรามันก็ชอบเราคนก็เช่นเดียวกันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสบอกว่าในสังฆาวัตถุหลักธรรมที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวใจคนนั้นทานจึงเป็นคุณธรรมที่คุณธรรมประการหนึ่งที่จะเป็นสังฆาวัตถุเครื่องยึดเหนี่ยวใจคนเพราะฉะนั้นสังคมเราเนี่ยหากมีความยึดเหนี่ยวหากมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความเสียสละนั้นสังคมก็สามารถจะอยู่ได้นะสังคมมีความร่มเย็นเป็นสุขสามารถสังคมที่จะทำให้เกิดความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีเมตตากรุณาต่อกันแต่ในทางตรงกันข้ามหากสังคมนั้นมีความไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีแต่ความเห็นแก่ตัวแย่งชิงกันไม่สงเคราะห์ไม่เอื้อเฟื้อกันสังคมมันก็จะมีความวุ่นวายมีความสับสนหาความร่มเย็นเป็นสุข
ไม่ได้นะเหมือนนิทานเรื่องหนึ่งนั้นมีนางฟ้ามาพาไอ้ชายคนหนึ่งนะนางฟ้าพาชายคนหนึ่งไอ้ชายคนนี้เนี่ยมันสร้างทั้งบุญสร้างทั้งบาปมีโอกาสที่จะไปสวรรค์ก็ได้มีโอกาสที่จะไปนรกก็ได้ก็พาไอ้หนุ่มคนเนี้ยไปดูสถานที่เนี่ยสองที่เนี่ยระหว่างนรกกับสวรรค์จะเลือกไปทางไหนนางฟ้าก็พาไอ้หนุ่มคนนี้ไปดูนรกจำลองกับสวรรค์จำลองนะมีห้องอยู่2 ห้องห้องซ้ายเป็นนรกห้องขวาเป็นสวรรค์ก็ชี้ให้ไอ้หนุ่มคนนี้ดูเนี่ยห้องซ้ายนี่เป็นนรกในห้องนั้นก็มีสัตว์นรกแล้วก็มีโต๊ะวางอยู่กลางห้องบนโต๊ะนั้นก็มีหม้อซุปใหญ่ๆนะหม้อซุปใหญ่ๆต้มอยู่แล้วก็มีกฎกติกาว่าให้สัตว์นรกแต่ละคนแต่ละตัวนั้นใช้ช้อนเป็นทัพพีเนี่ยตักอาหารตักในซุปเนี่ยยาว2 เมตรเพราะฉะนั้นสัตว์นรกแต่ละตนนั้นก็ไม่สามารถที่จะตักอาหารในหม้อเนี่ยซุปเนี่ยใส่ปากตัวเองได้ทำให้อาหารเลี่ยราดต่างคนก็ไม่ได้กินร่างกายของสัตว์นรกก็ผอมโซนะเพราะต่างคนต่างตักต่างแย่งตักกันแต่ไม่สามารถจะตักใส่ปากของตัวเองได้เพราะทัพพีเนี่ยมันยาวมองไปด้านขวาซึ่งเป็นห้องจำลองของสวรรค์ชาวสวรรค์นั้นก็มีลักษณะเหมือนกันมีโต๊ะวางอยู่ตรงกลางมีหม้อซุปใหญ่ๆแล้วก็ให้ใช้ทัพพียาวๆเชกเช่นเดียวกันแต่ชาวสวรรค์นั้นมีร่างกายสมบูรณ์ผิวพรรณเปล่งปลั่งต่างกับนรกโดยสิ้นเชิงวิธีการของชาวสวรรค์คืออะไรแต่ละคนเนี่ยไม่สามารถที่จะตักน้ำซุปใส่ปากของตัวเองได้แต่ละคนนั้นตักน้ำซุปใส่ปากของเพื่อนชาวสวรรค์ด้วยกันคนนี้ตักใส่ปากคนโน้นตักใส่ปากคนนี้ก็สามารถที่จะทำให้ทุกคนนั้นได้รับอาหารจากต้มน้ำซุปด้วยกันทำให้ร่างกายนั้นสมบูรณ์เปล่งปลั่งทั้งหมดนี้แสดงถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันก็สามารถที่จะอยู่ได้สังคมของคนเราก็เฉกเช่นเดียวกันหากเห็นแก่ตัวแย่งชิงกันก็ไม่ต่างกับนรกแต่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันแบ่งปันกันก็ไม่ต่างกับสวรรค์เพราะฉะนั้นจาคะหรือทานการเสียสละนั้นจึงเป็นคุณธรรมที่มีความสำคัญทำให้คนเหล่านั้นมีจิตใจอบอ้อมอารีเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันคนมีก็ช่วยเหลือคนจนทำให้การสร้างชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่มีสาระสร้างความเจริญแก่จิตใจของเราได้อย่างยั่งยืนอย่างมั่นคงนี่เป็นคุณธรรมอีกประการหนึ่งและคุณธรรมประการสุดท้ายก็คือปัญญาคือความรอบรู้ตามความเป็นจริงความหมายชั้นสูงก็คือความรอบรู้ในหลักของอริยสัจในทุกข์คือตัวทุกข์ในสมุทัยคือต้นเหตุของความทุกข์ในนิโรธคือความดับทุกข์ในมรรคก็คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์อันนี้คือปัญญาในระดับชั้นสูงแต่ปัญญาในระดับสามัญโดยทั่วไปนั้นเราอาจจำแนกเป็นปัญญาเป็นก็คือโกศลคือความฉลาดนั้นเราแบ่งเป็น3อย่างประการที่1ก็คืออายโกศลความฉลาดในความเจริญและเหตุของความเจริญอปายโกศลความฉลาดในความเสื่อมและเหตุของความเสื่อมอุปายโกศลความฉลาดในอุบายวิธีที่จะหลีกหนีจากความเสื่อมและก้าวไปหาความเจริญรุ่งเรืองอันนี้คือความหมายของปัญญาในส่วนของโกศล
ความหมายอย่างหนึ่งก็คือปฏิภาณความเฉลียวความเฉลียวก็คือไหวพริบรู้เท่าทันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลตัวเองสามารถที่จะรักษาชีวิตตัวเองให้รอดพ้นจากพยันตรายต่างๆได้อันนี้ก็คือปัญญาในส่วนของปฏิภาณความเฉลียวเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญญานั้นจะรู้ดีรู้ชั่วรู้คุณรู้โทษรู้ประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์หรือแม้แต่รู้ภัยต่างๆที่จะพึงเกิดขึ้นแก่ตัวเองสามารถที่จะรักษาพยันตรายภัยต่างๆที่จะเกิดมีแก่ตัวเองได้มีปฏิภาณรู้ว่าสามารถที่จะแก้ไขสามารถที่จะข้ามพ้นปัญหาอุปสรรคความเสื่อมหรือภัยที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าได้เหมือนลิงตัวหนึ่งลิงพระโพธิสัตว์ลิงพระโพธิสัตว์นี้หากินตามริมแม่น้ำปรากฏว่าในกลางแม่น้ำมันมีเกาะอยู่นะมีเกาะอยู่บนเกาะนั้นก็มีผลหมากรากไม้ที่สมบูรณ์ผลไม้ประเภทนั้นประเภทนี้สมบูรณ์เพราะว่าสัตว์ทั่วๆไปไม่สามารถที่จะขึ้นไปถึงได้มันเป็นเกาะอยู่กลางแม่น้ำลิงพระโพธิสัตว์นี้เป็นลิงที่มีความแข็งแรงลิงมีความแข็งแรงมีความแล้วก็มีกำลังมากลิงพระโพธิสัตว์นี้อาศัยปัญญาก็พิจารณาว่าหาวิธีการที่จะข้ามไปเกาะกลางแม่น้ำเนี่ยไปกินผลหมากรากไม้ที่มีความสมบูรณ์เนี่ยซึ่งไม่มีใครไปได้ก็สังเกตดูว่าตรงระหว่างกลางเนี่ยนะกลางแม่น้ำที่จะไปถึงเกาะเนี่ยมันมีหินนะเวลาน้ำลดลงไปมันจะมีโขดหินอยู่พระโพธิสัตว์เนี่ยอาศัยที่ตัวเองมีความแข็งแรงแล้วก็มีความเรี่ยวแรงมากเนี่ยก็ใช้วิธีการเมื่อน้ำมันลดลงกระโดดสปริงตัวเนี่ยเหยียบที่ก้อนหินแล้วก็กระโดดข้ามไปยังเกาะสามารถทำได้ไปกินผลหมากรากไม้พอตกเย็นก็กระโดดข้ามมายังฝั่งนี้นะโดยอาศัยหินเนี่ยเป็นจุดสปริงตัวนะให้สามารถกระโดดมาได้ปรากฏว่าในแม่น้ำเนี่ยมันมีจระเข้2ตัวผัวเมียเนี่ยนะไอ้จระเข้ตัวเมียเนี่ยมันก็เกิดพิศวาสเกิดแพ้ท้องขึ้นมานะเกิดแพ้ท้องอยากจะกินหัวใจของพญาวานอนของลิงพระโพธิสัตว์เนี่ยก็บอกสามีนะจระเข้ตัวผู้บอกว่าช่วยจับไอ้ลิงตัวนี้ให้ทีอะนะแพ้ท้องอยากจะกินหัวใจของลิงตัวนี้จระเข้ตัวผู้มันก็บอกโอ้โหมันจะจับได้ยังไงล่ะลิงมันอยู่ข้างบนเนี่ยจะจับได้ยังไงลิงตัวเมียก็ยื่นคำขาดว่าถ้าไม่จับมาให้จะมีผัวใหม่นะไอ้ตัวผู้มันก็ต้องหาวิธีการที่คิดจะจับพญาวานอนเนี่ยลิงพระโพธิสัตว์ให้ได้มันก็สังเกตสังกาพระโพธิสัตว์เนี่ยลิงพระโพธิสัตว์เนี่ยมันกระโดดเหยียบตรงเนี้ยตรงก้อนหินเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีการที่จะจับลิงพระโพธิสัตว์ให้ได้ก็คือไปนอนบนโขดหินนะนอนบนโขดหินที่พระโพธิสัตว์เหยียบแล้วก็กัดแล้วก็จะกัดพระโพธิสัตว์ใช่นี่วิธีคิดของลิงนี่วิธีคิดของจระเข้พระโพธิสัตว์เป็นคนมีปัญญาช่างสังเกตพอตอนเย็นกินผลหมากรากไม้เสร็จกระโดดกลับก็จะต้องสังเกตวันนั้นก็สังเกตว่าปกติโขดหินเนี่ยน้ำมันก็อยู่ระดับเท่าเดิมแต่ทำไมโขดหินมันสูงกว่าเดิมพระโพธิสัตว์ไม่ผีผามก่อนที่จะกระโดดก็มองก่อนมันผิดปกตินะโขดหินมันสูงกว่าเดิมแต่น้ำมันอยู่ระดับเท่าเดิมไม่ได้มีอะไรพิเศษหรือจะมีสัตว์ประหลาดอะไรมาปองร้ายเราหรือเปล่าก็เลยลองเรียกดูพี่หิน
เงียบพี่หินไอ้จระเข้ก็ยังไงเนี่ยพระโพธิสัตว์ก็เลยลองเรียกหินพี่หิน2-3 ครั้งก็ไม่ตอบพระโพธิสัตว์ก็เลยแกล้งพูดว่าทำไมวันนี้เป็นยังไงวันอื่นๆยังคุยกันวันนี้ทำไมไม่คุยซะแล้วไอ้เจ้าจระเข้มันก็นึกหลวมตัวนะหลงกลพระโพธิสัตว์สงสัยวันอื่นหินมันจะคุยกับลิงตัวนี้หรือมั้งนะไอ้จระเข้ก็เผลอตัวลืมตัวแล้วก็ตอบพอเรียกพี่หินก็เรียกจ้าอ้าวลิงพระโพธิสัตว์ก็สงสัยอ้าวแล้วใครน่ะบอกจระเข้อ้าวแล้วมานอนอยู่ตรงนี้ทำไมจระเข้ก็เล่าให้ฟังว่าเมียเนี่ยอยากจะแพ้ท้องอยากจะได้หัวใจท่านนะพระโพธิสัตว์ก็บอกว่าอ้าวถ้าอยากจะได้จริงๆเนี่ยเราก็ยอมสละชีวิตแหละยอมสละชีวิตให้ท่านเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องลำบากใจหรอกอ้าปากไว้เดี๋ยวเราจะกระโดดเข้าปากท่านเองนะท่านไม่ต้องลำบากหรอกอ้าปากไว้ธรรมชาติของจระเข้ท่านบอกว่าเวลามันอ้าปากตามันจะหลับเพราะฉะนั้นพระโพธิสัตว์เนี่ยก็ใช้ปัญญาพินิจพิจารณาหาถึงวิธีการที่จะกลับไปฝั่งให้ได้เนี่ยก็พูดกับจระเข้อย่างนี้นะให้จระเข้เนี่ยอ้าปากแล้วจะกระโดดเข้าปากเองแท้ที่จริงพระโพธิสัตว์ก็คิดว่าเมื่อจระเข้มันอ้าปากก็จะใช้กำลังที่มีอยู่ความเร็วที่มีอยู่กระโดดบนตัวจระเข้แล้วก็กระโดดข้ามไปซึ่งพระโพธิสัตว์ก็ใช้วิธีการอย่างนั้นเมื่อจระเข้อ้าปากหลับตาก็กระโดดไปเหยียบบนตัวจระเข้สปริงตัวข้ามฝั่งไปทำให้รอดพ้นจากความตายนี่คือปฏิภาณความเฉลียวฉลาดที่มีอยู่สามารถที่จะทำให้คนเหล่านั้นรอดพ้นจากอันตรายต่างๆได้เพราะฉะนั้นปัญญาความรอบรู้นั้นจึงเป็นคุณธรรมที่มีความสำคัญทำให้คนเหล่านั้นรู้ความเจริญรู้ความเสื่อมรู้เหตุของความเจริญรู้เหตุของความเสื่อมรู้วิธีการต่างๆในขณะเดียวกันปัญญาเนี่ยมันทำให้คนเหล่านั้นรู้ความจริงของชีวิตรู้ความจริงของโลกรู้ความจริงของชีวิตทำให้คนเหล่านั้นไม่ประมาทรู้ความจริงของโลกทำให้คนเหล่านั้นไม่เกิดความมัวเมาไม่เกิดความเศร้าโศกเสียใจนะท่านโคสกะเศรษฐีนั้นได้รู้ถึงโคสกะเศรษฐีชาวเมืองโกสัมพีเมื่อท่านได้รับตำแหน่งเศรษฐีต่อจากบิดาบุญธรรมก็ได้ทราบว่าตัวท่านเองนั้นผ่านพ้นความตายมาหลายครั้งมาถึง7 ครั้งแค่บิดาบุญธรรมปองร้ายนี่ก็หลายครั้งแล้วพยายามจะฆ่าหลายครั้งหลายคราแต่อาศัยบุญกุศลคุณงามความดีต่างๆก็ทำให้รอดพ้นจากความตายมาได้เมื่อได้รับตำแหน่งเศรษฐีท่านก็เกิดความสังเวชสลดใจว่าเพราะบาปอกุศลความชั่วจึงทำให้เราถูกปองร้ายต่างๆแต่อาศัยบุญกุศลทำให้เรารอดพ้นมาได้ต่อแต่นี้ไปเราจะไม่ประมาทเพราะฉะนั้นอาศัยเกิดปัญญาเกิดความรู้ก็ต้องดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาทอันนี้คือรู้ความจริงของชีวิตในขณะเดียวกันคนที่รู้ความจริงของชีวิตนี้ก็จะทำให้ไม่ประสบกับความเศร้าโศกเสียใจมากจนเกินไปเพราะในชีวิตของคนเรานั้นเราจะต้องประสบกับอะไรประสบกับความสูญเสียประสบกับความพลัดพรากโดยเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราก็คือโลกธรรมได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศนินทาสรรเสริญสุขทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลต้องเกี่ยวข้องกับชีวิตของคนเราถ้าเราไม่มีปัญญาเมื่อได้ก็ดีใจจนเกินไปเมื่อเสียก็เศร้าโศกเสียใจจนเกินไปเพราะฉะนั้นถ้าคนมีปัญญาก็สามารถที่จะควบคุมได้ว่าเวลาได้เนี่ยก็อย่าลืมตัวอย่ามัวเมาเพราะสิ่งที่ได้นั้นก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไป
หรือเวลาประสบกับความเสื่อมความวิบัติเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ก็อย่าเศร้าโศกเสียใจจนเกินไปคนมีปัญญาก็จะมองสิ่งต่างๆเหมือนหลักของธรรมชาติธรรมชาตินั้นมีมืดมีสว่างเพราะฉะนั้นเวลาเจริญรุ่งเรืองมากๆก็เสมือนหนึ่งว่ากำลังสว่างมากเมื่อสว่างมากก็อย่าประมาทเพราะยิ่งสว่างมากเท่าไหร่ความมืดก็ใกล้จะเข้ามาหาเราเพราะฉะนั้นต้องตั้งสติให้ดีอย่าประมาทคนที่ประสบกับความผิดหวังความสูญเสียมากๆความล้มเหลวมากๆก็อย่าพึ่งเศร้าโศกเสียใจจนไม่สามารถที่จะยับยั้งความผิดหวังไว้ได้ให้มองหลักของธรรมชาติว่ายิ่งมืดมากเท่าไหร่แสดงว่าแสงอรุณสว่างใกล้จะเข้ามาหาเราแล้วถ้าเราคิดได้อย่างนี้ปัญญาเกิดความลุ่มหลงมัวเมาความเศร้าโศกเสียใจก็จะคลายไปอันนี้ปัญญาสามารถที่จะทำให้คนเรานั้นดำเนินชีวิตได้ถูกทางได้พราหมณ์คนหนึ่งพ่อตายเสียอกเสียใจมากปกติมีอาชีพค้าขายเสียอกเสียใจไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพได้แต่ละวันเมื่อเผาพ่อแล้วก็เอาตั้งเป็นสถูปไว้หลังบ้านแต่ละวันก็ไปร้องห่มร้องไห้อยู่กับสถูปพระโพธิสัตว์เกิดเป็นลูกของพราหมณ์คนนี้ชื่อว่าสุชาตมานพสุชาตมานพก็หาวิธีการที่จะช่วยเหลือพ่อเดินออกไปนอกบ้านไปเห็นโคก็ตายอยู่สุชาตมานพก็เอาหญ้าเอาน้ำให้โคพูดกับโคไอ้ที่ตายว่าเอาจงฟื้นจงกินจงดื่มจงฟื้นคนทั้งหลายได้เห็นสุชาตกุมารนั้นพูดกับโคอย่างนี้ก็สงสัยจะบ้าไปแล้วกลับไปบอกพราหมณ์ซึ่งเป็นพ่อเนี่ยที่เศร้าโศกเสียใจที่เสียปู่ของสุชาตมานพเนี่ยบอกว่าลูกของท่านสงสัยจะบ้าไปแล้วเอาอาหารเอาหญ้าเอาน้ำให้โคตายเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกพราหมณ์ที่เป็นพ่อก็กำลังเศร้าโศกเสียใจพอได้ยินคนมาบอกว่าลูกชายตัวเองเป็นบ้าก็รีบไปหาสุชาตมานพบอกว่าลูกปกติลูกเป็นคนฉลาดไม่ใช่เหรอไอ้วัวที่ตายแล้วเนี่ยมันจะฟื้นได้ยังไงมันจะกินหญ้าได้ยังไงมันจะกินน้ำได้ยังไงลูกชายก็บอกว่าพ่อไอ้โคที่ตายเนี่ยนะวัวที่ตายเนี่ยมันยังมีตัวมีตนอยู่นะเพราะฉะนั้นมันน่าจะฟื้นขึ้นมากินหญ้าขึ้นมากินน้ำได้ดูพ่อสิปู่น่ะตายไปแล้วเหลือแต่กระดูกเนี่ยพ่อยังเป็นร้องห่มร้องไห้วิงวอนอะไรต่างๆเนี่ยระหว่างเราสองคนเนี่ยมันใครมีความรู้สึกที่ดีกว่ากันหรือใครคิดดีกว่ากันพ่อได้สติจริงเว้ยไอ้นี่โคมันยังมีตัวยังมีตัวมีตนอยู่แต่พ่อเราเนี่ยเหลือแต่กระดูกไม่สามารถที่จะฟื้นได้คลายความโศกได้นี่คือการมองชีวิตการใช้ปัญญาเราสามารถที่จะกระจัดขัดเกลาความเศร้าโศกเสียใจความผิดพลาดความล้มเหลวในชีวิตได้ต้องอาศัยปัญญาเพราะฉะนั้นปัญญาจึงเป็นคุณธรรมที่มีความสำคัญที่จะเกื้อหนุนให้ศรัทธาความเชื่อของเรานั้นเป็นไปอย่างถูกต้องให้ศีลของเรานั้นเมื่อมีศีลมีปัญญาก็รู้เท่าทันศีลแต่ละข้อเป็นอย่างไรควรจะรักษาได้แค่ไหนเพียงไรปัญญาก็เป็นเครื่องวินิจฉัยสุตตะสิ่งที่เราฟังสิ่งที่ได้ยินมาถูกต้องหรือไม่ปัญญาเป็นเครื่องช่วยจาคะในการเสียสละการจะบริจาคการจะแบ่งปันให้แก่ใครนั้นควรให้แค่ไหนเพียงไรนะบุคคลไหนควรให้บุคคลไหนไม่ควรให้อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นคุณธรรมทั้งหมดนี้จึงเป็นคุณธรรมที่จะทำให้
ชีวิตของคนเรานั้นประสบความสุขความเจริญเรียกว่าเป็นเครื่องมือที่จะทำความเจริญให้แก่ชีวิตของเราอย่างยั่งยืนอย่างมั่นคงและก็เป็นสิ่งที่จะสร้างแก่นแห่งชีวิตให้เกิดมีแก่ตัวเราได้เพราะฉะนั้นคุณธรรมทั้ง5ประการนี้ก็ฝากญาติโยมทั้งหลายนะอาตมาภาพก็เทศนี่ชั่วโมงเลยนะถือว่ามาทั้งทีมาครั้งแรกเลยเอาให้หนำใจก็แล้วกันให้หนำใจ1 ชั่วโมงเต็มๆนะไม่ขาดมีแต่เกินนะเพราะฉะนั้นก็ต้องขออนุโมทนากับทุกฝ่ายทางคณะสงฆ์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิงหาวราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ท่านเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์เจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่วัดรำเปิงประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลในอำเภอเมืองเชียงใหม่พระสงฆ์เถรานุเถระและศรัทธาสาธุชนทั้งหลายมีท่านประธานรองท่านประธานนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านนายอำเภอเมืองเชียงใหม่ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ท่านนายกเทศมนตรีเมืองตำบลสุเทพแล้วก็กลุ่มหลายๆกลุ่มนะกลุ่มหนุ่มสาวแต่ที่มาแล้วไม่หนุ่มสาวซะแล้วนะคงตั้งแต่เริ่มหนุ่มสาวนะกลุ่มหนุ่มสาวยุวพุทธิกาสมาคมพุทธสมาคมแล้วก็หลายๆฝ่ายที่ไม่สามารถจะเอ่ยได้ก็ต้องขออนุโมทนากับทุกฝ่ายที่ร่วมมือร่วมใจกันจัดกิจกรรมโครงการธรรมสัญจรรถด่วนขบวนพิเศษนะวันนี้รถด่วนเราก็คงได้คว้าธรรมะอะไรไปเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติได้ก็ต้องขออนุโมทนากับทุกฝ่ายและญาติโยมสาธุชนที่มาร่วมในการโครงการธรรมะสัญจรในวันนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นเครื่องมือในการสร้างความเจริญอย่างยั่งยืนหรือทำให้ชีวิตของเรามีแก่นสารก็คือธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าศรัทธาความเชื่อศีลความประพฤติที่ดีสุตตะความรู้จาคะความเสียสละและปัญญาความรอบรู้จะทำให้เรานั้นมีสาระแห่งชีวิตได้สมดังพระบาลีที่ยกเป็นนิเขปบทในเบื้องต้นว่าศรัทธายสีเลนะจโยววติเป็นต้นแปลความว่าผู้ใดย่อมเจริญด้วยศรัทธาความเชื่อหนึ่งศีลความประพฤติที่ดีงามหนึ่งสุตตะความรู้หนึ่งจาคะความเสียสละหนึ่งปัญญาความรอบรู้หนึ่งผู้เช่นนั้นเป็นสัพบุรุษผู้มีปรีชาเห็นประจักษ์ผู้เช่นนั้นเป็นอุบาสิกาผู้มีศีลชื่อว่าย่อมยึดถือสาระแห่งตนในโลกนี้ไว้ได้ทีเดียวดังนี้แสดงพระธรรมเทศนามาพอสมควรแก่เวลาขอสมุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เทศนาประโยชน์ในวสานกันเป็นที่จบลงพระธรรมเทศนานี้รัตนตยานุภาเวนะด้วยอนุภาพเป็นคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และคุณงามความดีทั้งหลายทุกขปตาจนิทุกขาขอท่านทั้งหลายที่ถึงแล้วซึ่งทุกข์จงได้ราชปราศจากทุกข์พยัปปตาจนิพยาขอท่านทั้งหลายที่ถึงแล้วซึ่งภัยจงได้ราชปราศจากภัยโศกัปปตาจนิโศกาขอท่านทั้งหลายที่ถึงแล้วซึ่งโศกจงนิราชปราศจากโศกสัทธาโสธีพระวันตโวขอความสุขสวัสดิ์จงบันเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายที่มาประชุมสโมสรกันณสถานที่นี้โดยทั่วหน้ารับประทานแสดงพระธรรมเทศนาในอริยวัตถิธรรมกถากล่าวพรรณนาถึงหลักความเจริญอย่างยั่งยืนมาพอสมควรแก่เวลาขอสมุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้หันธรรมยังสาธุกรังกะโลมาเสสาธุสาธุสาธุครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวิสุทธิเวทีรองเจ้าคณะภาค7วัดปากน้ำภาษีเจริญได้โปรดเมตตาแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันเป็นระยะเวลาประมาณชั่วโมงเศษศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายจะสังเกตเห็นได้ว่าเทียนสองธรรมที่ท่านนายอำเภอเมืองได้จุดเบื้องหน้าธรรมเทศเหลือเพียงนิดเดียวนะครับแสงสองธรรมนะครับถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งสำหรับคณะธรรมสัญจรของเราลำดับนี้จะเป็นการน้อมถวายบูชากันพระพุทธและกันเทศตามลำดับโดยในส่วนของ
ของการเทศนั้นจะมีอยู่2ชุดนะครับ ชุดแรกเป็นกัปปิยพันธ์จตุปัจจัยทยธรรม และชุดที่2เป็นรูปเหมือนองค์ครูบาศรีวิชัยครับโดยบูชากันพระพุทธนั้นขอเรียนเชิญท่านกำนันตำบลสุเทพครับท่านกำนันสุรเชษตาคำมาได้น้อมประเคนเบื้องหน้าองค์พระพุทธปฏิมาที่โต๊ะหมู่บูชาขอรับถือว่าท่านเป็นผู้แทนของผู้ใหญ่บ้านในเขตตำบลสุเทพซึ่งหลายๆท่านได้กรุณาเดินทางมาร่วมในวันนี้ครับพร้อมกับศรัทธาสาธุชนในเขตปกครองของท่านในการบูชาน้อมถวายกันเทศขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ครับท่านสมบูรณ์บุญเรืองได้น้อมถวายกับปิยพันธ์ทยธรรมนะครับและในส่วนของรูปหล่อองค์ครูบาเจ้าศรีวิชัยนั้นจะได้เรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีตำบลสุเทพเป็นผู้น้อมประเคนถวายครับโดยองค์รูปเหมือนครูบาศรีวิชัยเป็นรูปเหมือนที่จำลองขึ้นและมีพิธีมังคลาภิเษกในรุ่น88ปีในการสร้างทางขึ้นดอยสุเทพโดยจัดทำขึ้นโดยเทศบาลตำบลสุเทพนะครับท่านใดที่ประสงค์จะอัญเชิญบูชาประจำยังโต๊ะหมู่ที่บ้านนะครับหรือหิ้งพระก็ขอเรียนเชิญได้นะครับวันนี้นะครับได้นำมาเพื่อให้ทุกท่านได้ชมและน้อมบูชาที่ด้านหน้าพระวิหารหลายคำและสามารถติดต่อได้ที่เทศบาลตำบลสุเทพท่านใดที่มีน้ำหยาดเตรียมหยาดน้ำนะครับพระคุณท่านองค์แสดงพระธรรมเทศนาจะได้โปรดอนุโมทนาวิธีครับ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉโตสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังสาธุสาธุสาธุครับลำดับนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับจะได้โปรดลงจากธรรมเทศและหลังจากนั้นจะเข้าสู่การประกาศผลรางวัลและสรุปกิจกรรมต่างๆและจะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านผู้มีเกียรตินะครับจำนวน5ท่านได้เป็นผู้มอบรางวัลในแต่ละลำดับขอเรียนเชิญพระสะอาดทองขันนะครับได้ประชาสัมพันธ์ถึงผู้ที่จะเข้ารับรางวัลตามกิจกรรมในส่วนที่เรียนเชิญจากวัดต่างๆนะครับกล่าวขอประธานอนุญาตเมตตาบารมีของพระมหาเถระประธานสงฆ์ทุกรูปนะครับท่านผู้ทรงเกียรติจะได้สรุปผลโดยการกระชับเวลานะครับก่อนเดินจะมอบรางวัลนั้นขอประกาศคือวัดต่างๆนะครับ9วัดดังต่อไปนี้ส่งผู้แทนมาอยู่ต่างหน้าเพื่อกระชับเวลาในการรับรางวัลนะครับมีวัดปลายเหวสันกำแพงวัดแม่แก้ดน้อยตำบลป่าไผ่สันทรายนะครับวัดสลีโซดาตำบลสุเทพวัดปลายเหวสันกำแพงวัดในจื้อออก2เตื้อมา2คนนะครับตัวง่ายต่อการรับรางวัลวัดแม่แก้ดน้อย
วัดกู่คำวัดศรีโพธารามสระปีวัดเมืองรางป่าตันเชียงใหม่ป่าเป้านอกจังการนะครับและวัดบ้านแปะจอมตองนะครับส่งผู้แทนมาอยู่ทางหน้าจากนี้จะเป็นพิธีมอบรางวัลตอบปัญหานะครับผู้ชนะเลิศตอบปัญหาและรองชนะเลิศถึงมดนะครับจะได้รับรางวัลเท่าเดียวกันแต่ชนะเลิศจะได้พิเศษกว่าเพราะว่าจะเข้าไปชิงในสินรองสุดท้ายนะครับครับโอกาสนี้ขอรับเกียรติจากท่านประธานฝ่ายคฤหัสถ์นะครับท่านสมบูรณ์บุญเรืองท่านรองประธานสภาประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ครับได้มอบรางวัลผู้ตอบปัญหาวันนี้เยาวชนทั้ง5วัดนะครับส่งผู้แทนเข้ารับรางวัลนะครับชนะเลิศวันนี้ได้แก่วัดศรีสุพรรณนะครับในเมืองเชียงใหม่นางสาวเอหญิงและนายบดินทร์ศรีนิธิรโชตินะครับเชิญครับตามลำดับนะครับก็ได้รับรางวัลแล้วก็ได้รับเกียรติบัตรและจะได้เข้าไปชิงชนะเลิศในศีลรองสุดท้ายนะครับรับจากท่านประธานในพิธีฝ่ายคฤหัสถ์นะครับนางสาวเอหญิงและนายบดินทร์ศรีนิธิโชตินะครับกับผู้ชนะเลิศในรอบคัดเลือกในศีลนี้นะครับต่อไปก็เชิญวัดเมืองลางนะครับเด็กหญิงวิธัญญาแก้วดวงทิพย์และเด็กหญิงอภิชาดามะนีวันนะครับขอเชิญครับวัดเมืองลางตำบลป่าตันนะครับต่อไปขอเชิญวัดศรีโพธารามอำเภอสระปีนะครับขอเชิญนะครับวัดศรีโพธารามอำเภอสระปีเด็กหญิงสุพิศราเหลือแลเด็กหญิงอรวรรณพุทธสวัสดิ์ฟูสวัสดิ์นะครับขอเชิญครับจากวัดศรีโพธารามอำเภอสระปีวัดบกคงน้อยนะครับเด็กหญิงธัญรักษ์แย้มมนัสเด็กหญิงภูสนิสาแก้วบุรีเดินครับครับช่วยกันกระชับเวลาช่วยกันนะครับกระชับเวลานะครับได้มีรายการศรัทธาทั้งหลายฟังลูกเนอนะครับมีรายการปิดท้ายที่ควรจะรับฟังอย่างยิ่งนะครับเราในนามของคณะสงฆ์คณะศรัทธาจังหวัดเชียงใหม่กลุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ขอกราบขอบพระคุณในเมตตาบารมีของพระเดชพระคุณองค์พระธรรมกถึกนะครับที่ได้โปรดเมตตาเป็นพิเศษวันนี้นะครับวัดบกโคกน้อยวัดหัวฝายนะครับติดตามกันไปเลยนะครับทุกวัดที่มาแข่งขันวันนี้นะครับรับรางวัลจากท่านประธานในพิธีนะครับท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับช่วยกันกระชับเวลานะครับวัดหัวฝ่ายครับเด็กชายธนกรตันกูละและเด็กหญิงนิชาสอนเถื่อนนะครับขอเชิญครับครับครับกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนะครับท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านประธานในพิธีมอบรางวัลนี้กราบขอบพระคุณครับต่อจากนี้มอบรางวัลครับขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอครับได้ยืนเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ครับ
ท่านจะเป็นผู้มอบรางวัลมามากนะมามากนะพ่อเนาะ ครับมามากหรือมาหลายที่สุดวันนี้นะครับ ขอเชิญนะครับรับรางวัลจากท่านนายอำเภอเมืองนะครับ มาหลายเป็นที่สุดเป็นที่หนึ่งนะครับ มาหลายที่หนึ่งหลายที่สุดวันนี้ก็คือ วัดป่าเหวอำเภอสังกะแปงครับป่าเหวสังกะแปงปรบมือดังๆครับวันนี้มากันหลายลำรถนะครับ ที่สองได้แก่วัดแม่แก้ดน้อยอำเภอสันทรายครับเชิญครับและที่สามได้แก่วัดศรีสุดาอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับตำบลสุเทพวัดศรีสุดาดูเหมือนวันที่22นะครับครับเชิญครับสามวัดนี้มาหลายที่สุดนะครับวัดป่าเหวสังกะแปงเป็นที่หนึ่งวัดแม่แก้ดน้อยตำบลป่าไผ่เป็นที่สองวัดศรีสุดาเป็นที่สามนะครับเราต้องไปศรีสุดานักๆนะครับวันที่22ไปหลายๆนะครับครับกราบขอบพระคุณนะครับท่านนายอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับครับลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติเรียนเชิญท่านศิริรัตน์โอภาสนะครับท่านวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ครับท่านมาตั้งแต่ช่วงหัวค่ำแล้ว ท่านจะเป็นผู้มอบรางวัลมาเป็นระเบียบเรียบร้อยเหมาะกับท่านบท.เป็นผู้มอบนะครับมาเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเป็นการเชิญชวนชักนำนะครับคณะเข้าสู่วัดวาอารามขอเรียนเชิญท่านวัฒนธรรมนะครับเทียบด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ครับครับมาเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับรับจากท่านวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่หนึ่งได้แก่วัดป่าเหวสันกำแพงครับป่าเหวรับรางวัลนักวันนี้นะครับป่าเหวสันกำแพงขอเชิญครับป่าเหวสันกำแพงรับรางวัลที่หนึ่งนะครับกระชับเวลาเพราะนานถึงว่าส่งผู้แทนมาอยู่ตั้งหน้าเนี่ยสุดยอดกลุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่เฮานะครับที่สองได้แก่วัดแม่แก้ดน้อยตำบลป่าไผ่สันทรายนะครับป่าเหวแม่แก้ดและที่สามมาเป็นระเบียบเรียบร้อยได้แก่วัดกูคำอำเภอเมืองนะครับเชิญครับครับขอขอบคุณท่านวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ครับท่านศิริรัตน์โอภาสและในลำดับการมอบรางวัลการพัฒนาสมาชิกนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการมนเทียนคูคำมีเป็นผู้มอบรางวัลครับผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ครับสำนักพุทธนะครับมอบรางวัลพัฒนาสมาชิกคำว่าพัฒนาสมาชิกคือมาหนที่แล้วมา50วันนี้มา60ปีนะครับเป็นการพัฒนาสมาชิกนะครับนี่ก็แนะนำเมื่อเข้าใจตัวนะครับพัฒนาสมาชิกมาชนะที่หนึ่งได้แก่วัดศรีโพธารามอำเภอสระปีครับเชิญครับวัดศรีโพธารามอำเภอสระปีเป็นที่หนึ่งพัฒนาสมาชิกที่สองได้แก่วัดเมืองลังตำบลป่าตันอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับเมืองลังนะครับเชิญครับและที่สามได้แก่วัดป่าเป้านอกตำบลช้างคานนะครับอำเภอเมืองเชียงใหม่ป่าเป้านอกขอเชิญนะครับที่หนึ่งที่สองที่สามพัฒนาสมาชิกศรีโพธารามเป็นที่หนึ่งเมืองลังเป็นที่สองและป่าเป้านอกเป็นที่สามครับครับขอขอบพระคุณปรบมืออีกครั้งครับทั้ง4ชุดตั้งแต่การประกวดนะครับแข่งขันการตอบปัญหาธรรมะนะครับมาไกล1วัดครับมาไกลที่สุดนะครับขอรับเกียรติจากท่านนายกยุพุทธิกสมาคมครับมอบรางวัลนี้ครับเปิงดีครับเพราะว่าต้องปรบมือดังๆครับ200 กิโลนะครับจะนอนเมื่อกี่ทุ่มเมื่อวันนี้ครับตี2วันเนอะท่านพระครูสุจิตปัญญารัตน์นะครับท่านรองเจ้าคณะอำเภอจอมทองนำศรัทธามาหลายวันนี้ครับวัดบ้านแปะขอเชิญครับรับรางวัลมาไกลที่สุดขอเสียงปรบมือดังๆครับติดอำเภอฮอดพุ่นนะครับครับแถมกิโลนึงถึงอำเภอฮอดครับปี
ไปก็เตียงคืนนะพ่อเนาะครับครับลำดับนี้นะครับเป็นการมอบรางวัลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ท่านคุณพ่อนะครับสะอาดทองขันจะได้สรุปยอดต่างๆนะครับหลังจากนั้นจะได้กราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านอาจารย์พระครูปัญญาสังฆการได้กล่าวเจริญพรเชิญชวนในกิจกรรมต่อไปครับผมครับสำหรับวันนี้นะครับมีกลุ่มที่มาร่วมฟังเทศน์จะมาอ่านย่อยนะครับเพราะกระชับเวลามาฟังเทศน์38 กลุ่มนะครับ38 กลุ่มแล้วยอดบริจาคต่างๆยอดบริจาควารสารช่วยกันอ่านช่วยกันพิมพ์ได้ 6,260 บาทขอกราบขอบพระคุณยอดบริจาครวมน้ำใจสู่ยอดดอยได้ 5,550 บาทกราบขอบพระคุณนะครับยอดบริจาคกองทุนการศึกษาต่อปัญหาธรรมะได้ 5,230 บาท3กองทุนนี้กลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่เอาปิกนะครับส่วนยอดการเทศวันนี้นะครับทั้งหมดทั้งสิ้นได้ส่วนที่เปิ้นมาที่บัดไปหอมที่โต๊ะทะเบียนก็คงจะมีแถมหลายหมื่นนะครับที่กลุ่มหนุ่มสาวเปิ้นชอบไปหอมที่โต๊ะทะเบียนได้ 16,000 กับ 10 บาทครับสาธุสาธุสาธุอย่างมีก็มานิดให้หมดเนี่ยจะเจิญมานิดให้แล้ว อาจารย์ดุสิตสวัชชาตินะครับพ่ออาจารย์หลวงเฮามอบเงินกันเทศทั้งหมดนะครับ 16,010 บาทครับเชิญไปครับเอาเจ้าหน้าที่เอาเตรียมมายังขอพานที่เป็นดอกไม้สีเหลืองเมื่อสักครู่นะครับเราประกาศยอดนะครับปัจจัยนะครับแล้วก็เป็นการน้อมถวายกับปิยพันธ์ตามที่คุณพ่อสะอาดทองขันได้อ่านให้กับวัดลำเปิงครับเลยถวายกับวัดลำเปิงนะครับขอเรียนเชิญผู้แทนของวัดลำเปิงครับกรรมการหรือวิยาวัจกรวัดนะครับป้ออาจารย์เฮาได้เลยครับด้านหน้าครับถือว่าเป็นผู้แทนของหลวงพ่อเจ้าอาวาสครับครับสาธุนะครับสาธุร่วมกันนะครับกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ดุสิตชวชาตินะครับแล้วก็ในลำดับที่ก่อนจะถึงการสรุปต่างๆนะครับหรือว่ากล่าวอนุโมทนากถาซึ่งเป็นประจำว่าเรามีการส่งต่อในแต่ละครั้งนะครับของการจัดกิจกรรมธรรมสัญจรรถด่วนขบวนพิเศษซึ่งครั้งหน้ารถด่วนขบวนพิเศษจะจัดที่วัดดอนจันทร์วันที่14ที่จะถึงนะครับแล้วก็ในส่วนของโครงการธรรมสัญจรจะจัดที่วัดศรีโสดาพระรามหลวงวันที่22ที่จะถึงเนื่องด้วยผู้แทนวัดดอนจันทร์ไม่ได้เดินทางมานะครับก็จะขอนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปัญญาสังฆการผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงวัดศรีโสดาได้กล่าวเชิญชวนเจริญพรเชิญชวนญาติโยมทั้ง2วัดเลยนะครับหลวงพ่อครับขอเมตตาครับกราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณท่านอาจารย์เจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ประธานสงฆ์ในค่ำคืนนี้และขอเจริญพรท่านในแล้วก็ท่านนายอำเภอท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสุเทพตลอดถึงพ่อกำนันตำบลสุเทพแล้วก็ขบวนรถด่วนขบวนพิเศษรถด่วนขบวนพิเศษที่ได้มาจอดในต้าวัดลำเปิงตะโพธารามค่ำคืนวันนี้แล้วก็โครงการธรรมสัญจรตำบลสุเทพเป็นครั้งที่4ในตำบลวันนี้อาตมาภาพได้มีโอกาสได้มาร่วมกับคณะก็ถือว่าเป็นงานจ้างงานใหญ่แม่น้ำหลายสายมารวมกัน
เป็นมหาสมุทรในวันนี้ขวงแก้วอารามวัดตะโพธารามลำเปิงก็ขาวไปด้วยอุบาสกอุบาสิกาจนพอมีที่นั่งที่พักในส่วนของรถด่วนขบวนพิเศษกลุ่มหนุ่มสาวก็จะไปที่วัดดอนจันทร์ด้านเจ้าคุณวัดดอนจันทร์ก็จะเป็นเจ้าภาพสถานที่ก็ขอเชิญทุกท่านได้ไปร่วมของรถด่วนขบวนพิเศษกลุ่มหนุ่มสาวได้ไปพบปะกันที่นั่นและในส่วนของโครงการธรรมสัญจรตำบลสุเทพก็จะไปที่วัดสลีโสดาพระอารามหลวงวันที่ 22 กันยายน 2566 ก็เป็นวันกตัญญูที่ทางตำบลสุเทพฝ่ายสงฆ์เทศมนตรีเทศบาลตำบลสุเทพได้อุปถัมภ์งบประมาณท่านนายกประสิทธิ์ได้ให้งบประมาณเพื่อเชิดชูเกียรติคุณครูบาเจ้าสลีวิจัยเป็นบุคคลดีเด่นของโลกในการแสดงธรรมแต่ละครั้งจะได้เชิดชูเกียรติคุณของครูบาเจ้าสลีวิจัยวัดสลีโสดานั้นก็เป็นวัดที่ครูบาเจ้าสลีวิจัยได้สถาปนาขึ้นปีนี้อายุได้88 ปีเท่ากับอายุหลวงพ่อพระเทพโกศลได้88 ปีแล้วก็ได้เป็นมหามงคลได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระธรรมวชิราโกศลตัวถ้าหากว่ากลุ่มขบวนพิเศษหนุ่มสาวนี้ได้ไปร่วมกับวัดสลีโสดาก็เป็นที่ยินดีอย่างยิ่งเพราะวัดสลีโสดานั้นก็ส่งพระภิกษุสามเณรเข้าร่วมอยู่ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาแต่ก็บ่เคยหันเพื่อนไปจอดวัดศรีโสดาเตื้อก็คงมีบุญวาสนาได้ไปแอวไปจอดติดต้าวัดสลีโสดาถ้ามีบุญวิวาสนาก็คงได้ไปเยียบสักครั้งสักคราวก็ขอยินดีตัวก็เชิญทุกท่านได้ไปร่วมกับวัดสลีโสดาวัดดอนจันทร์ตามวันเวลาดังกล่าวและก็ขอให้ทุกท่านนั้นอยู่เย็นเป็นสุขกันทั่วหน้าขอให้บุญบารมีพระบรมธาตุดอยสุเทพครูบาเจ้าศรีวิจัยได้ปกปักรักษาอยู่เย็นเป็นสุขกันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุขับและในนามสถานที่นะครับจัดกิจกรรมในวันนี้ก่อนที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อองค์ประธานสงฆ์จะได้โปรดอนุโมทนากถาขอกราบรัตนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาธรรมาภิราชวิปัสสนาได้น้อมถวายของที่ระลึกแด่องค์หลวงพ่อพระเทพสิงหาวราจารย์ประธานสงฆ์นะครับและจะขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติเข้ารับมอบของที่ระลึกนะครับตามลำดับดังนี้ครับขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้รับมอบของที่ระลึกด้านบนอาคารนะครับด้านที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดร่ำเปิงนะครับองค์หลวงพ่อวัดพระสิงห์ครับท่านวัฒนธรรมนะครับได้รับมอบเรียบร้อยแล้วนะครับขอเรียนเชิญท่านกำนันตำบลสุเทพครับผมท่านกำนันตำบลสุเทพท่านกำนันสุรเชษฐ์ครับขอเรียนเชิญท่านประธานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ผู้เป็นกำลังหลักนะครับในการประสานงานทุกภาคีเครือข่ายนะครับท่านหลวงพ่อเจ้าคุณองค์เทศบอกว่ากลุ่มหนุ่มสาว54ปีมาแล้วถ้าหนุ่มสาว18บวก54นะครับแล้วก็ส่งต่อลูกๆหลานๆขอเรียนเชิญผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่5ตำบลสุเทพครับเจ้าของท้องที่ท้องถิ่นของบ้านร่ำเปิงเรานะครับโป่งน้อยร่ำเปิงครับขอเรียนเชิญป้าหลวงครับป้าหลวงแม่หลวง หมู่ที่5นะครับขอเรียนเชิญผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโป่งน้อยครับผมขอเรียนเชิญท่านอาจารย์มานิตขันธศรีมาครับนายกยุวพุทธิกสมาคมวันนี้ท่านอาจารย์พันนีติดภารกิจนะครับท่านนายกพุทธสมาคมเป็นหน่วยงานที่
ใกล้เคียงกันประสานงานเป็นกำลังหลักซ้ายและขวาของฝ่ายอุบาสกบาสิกาของจังหวัดเชียงใหม่เราก็ว่าได้นะครับก็เป็นผู้แทนของทุกท่านได้รับมอบของที่ระลึกซึ่งเป็นรูปเหมือนครูบาเจ้าศรีวิชัยและการนี้ขอเรียนเชิญนะครับท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับประธานในพิธีนะครับได้รับมอบของที่ระลึกจากท่านนายกเทศมนตรีตำบลสุเทพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ครับโดยท่านนายกเทศมนตรีพระสินนะครับจะเป็นผู้มอบให้กับท่านประธานก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับการสนับสนุนกิจกรรมโครงการโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจัยหลักนะครับจากเทศบาลและโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับฝากแปรยติงบประมาณสภาด้วยนะท่านครับครับขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับรับมอบจากท่านนายกครับผมท่านใดสนใจนะครับที่จะบูชารูปหล่อองค์หลวงพ่อครูบาเจ้าศรีวิชัยก็ขอเรียนเชิญนะครับครับและลำดับถัดจากนี้นะครับก่อนที่จะได้กราบพระลาพระและก็เจริญจิตภาวนาแผ่เมตตากราบพระลาพระนะครับก็จะขอเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหวราจารย์องค์ประธานในการจัดกิจกรรมโครงการนะครับที่โปรดเมตตาวันนี้ได้เมตตากล่าวอนุโมทนากถาเรียนท่านเจ้าคุณพระภาวนาธรรมภิรัตน์เจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ท่านพระครูวิทิตศาสนาธรรองเจ้าหน้าอำเภอเจ้าคณะตำบลทุกรูปทุกท่านคณะสงฆ์อำเภอเมืองขอเจริญพรท่านรองประธานองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ประธานที่ฝ่ายคฤหัสถ์อำเภอเมืองเชียงใหม่ตลอดจนถึงทุกภาคส่วนทั้งส่วนราชการมีสำนักพุทธวัฒนธรรมในส่วนหน่วยงานองค์กรเกี่ยวข้องกับทางพุทธศาสนามีสมาคมยุทธสมาคมกลุ่มหนุ่มสาวแล้วก็ส่วนราชการที่เป็นส่วนปกครองท้องถิ่นอันมีท่านนายกเทศบาลตำบลสุเทพแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทุกท่านทุกคนวันนี้เป็นตินานุโมทนาชื่นชมยินดีที่ทุกภาคส่วนได้มีโอกาสมาพร้อมกันณมณฑลพิธีแห่งนี้โดยเป็นโครงการรถด่วนขบวนพิเศษและหน่วยอบรมประชาชนประจำอำเภอโครงการนี้ถ้าเมื่อเรารำลึกนึกถึงผู้ที่ริเริ่มโครงการต้องนับว่าความชาญฉลาดของพระเดชคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระสิทธิ์ได้องค์การเคลื่อนมาจนถึงปัจจุบันนึกถึงเกิดขึ้นเพราะมีที่มีความโดยเฉพาะผู้นำว่าจะเทศบาลก็ดีทางพุทธชุมได้เข้าพบหลวงพ่อโดยลบถึงเรื่องของความแตกแยกสังคมขณะนั้นซึ่งหลวงพ่อก็ได้พุทธธรรมเข้ามาแก้ปัญหา
โดยการทำให้เกิดเกลี่ยและสร้างแสงที่ห้องกันว่ารถขบวนพิเศษเพราะขณะนั้นเมืองเชียงใหม่สถานีรถไฟกำลังมีและก็มีรถด่วนเกิดขึ้นเป็นกระแสที่คนกำลังสนใจเป็นความชาญฉลาดของท่านที่ได้สร้างเทรนด์สร้างกระแสขึ้นมาสร้างนวัตกรรมหรืออาจจะห้องว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็ได้ในปัจจุบันแล้วก็ทำให้โครงการนี้เกิดขึ้นโดยเอาหลักพุทธธรรมมาแก้ปัญหาสังคมก็สอดคล้องกับที่พระเดชพระคุณพระราชวิสุทธิเวทีได้กล่าวถึงตะกี้เรื่องโครงการหมู่บ้านศีลห้าเกิดขึ้นก็เพราะเกิดความแตกแยกในสังคมทางรัฐบาลเข้ากับเรียนเจ้าคุณสมเด็จพระราชมังคลาจารย์ว่าจะยากจะใดในการแก้ปัญหาเพราะขณะนั้นสังคมแตกแยกเกิดความเดือดร้อนหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จพระราชมังคลาจารย์ก็นำเอาหลักพุทธธรรมแต่บ่งชัดขึ้นไปว่าเอาหมู่บ้านศีลห้าเข้าไปแก้ปัญหาสังคมโดยมีเป้าหมายเช่นเดียวกันนำเรื่องนี้เข้าเสนอที่ประชุมมหาเถรสมาคมที่ประชุมมหาเถรสมาคมให้ความเห็นชอบโดยมีเจตนารมณ์มีนโยบายร่วมกันว่า1เพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์อันที่2ลดความขัดแย้งหรือยุติความขัดแย้งอันที่3เพื่อให้เกิดความมั่นคงเกิดความยั่งยืนอันที่4ก็คือให้เกิดความปลอดภัยจะหันว่าบอกว่าจะเป็นโครงการหมู่บ้านหมู่บ้านวัดประชารัฐสร้างสุขก็ดีหรือเป็นหมู่บ้านกิจพอเพียงหรือแม้แต่โครงการต่างๆนักธรรมนับพุทธเนี่ยลานกีฬาหรือจะเป็นกิจมีเป้าแล้วทำนองเดียวกันนั้นไปอบรมประชาชนประจำตำบลหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลซึ่งตั้งขึ้นมาแต่ละตำบลนั้นก็เอาโครงการธรรมสัญจรไปเป็นกลไกในการขับเคลื่อนเกือบจะทุกตำบลเกือบทุกอำเภอในจังหวัดเพราะนั้นโครงการธรรมสัญจรก็เอารูปแบบไปจากรถด่วนขบวนพิเศษนี่เองเอารูปแบบแต่ตั้งชื่อใหม่ว่าธรรมสัญจรเวียนไปตามวัดต่างๆในเขตตำบลแล้วอาจจะมีวันใดวันหนึ่งเอามารวมกันที่อำเภอเหมือนวันนี้ท่านเจ้าอำเภอนิมนต์เจ้าคณะตำบลและหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลเข้ามาร่วมตรงนี้เพราะเจ้าคณะตำบลก็คือคณะกรรมการของหน่วยอบรมประชาชนประจำอำเภอซึ่งมีเจ้าคณะอำเภอเป็นประธานรองเจ้าคณะอำเภอเป็นรองประธานส่วนราชการทั้งบ้านเมืองก็ผู้นำท้องถิ่นเป็นรองประธานเป็นกรรมการตัวผู้นำชุมชนเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นการนำเอาโครงการรถด่วนขบวนพิเศษกับหน่วยอบรมประชาชนประจำอำเภอมาบูรณาการมาร่วมกันทุกภาคส่วนเพราะนั้นพลังบวรเกิดขึ้นเพื่อนำไปสู่ความมั่นคงความยั่งยืนเพื่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีที่ห้องกันว่าความปรองดองสมานฉันท์แล้วก็ลดความขัดแย้งในสังคม
ยุติความขัดแย้งในสังคมแล้วก็ให้เกิดความมั่นคงปลอดภัยในสังคมในชุมชนอันนี้เป็นเป้าหมายแล้วก็เมื่อเกิดขึ้นอย่างนี้ก็จะนำไปสู่เป้าหมายสูงสุดก็คือความสงบสุขแล้วก็ตามวิสัยทัศน์ของยุทธศาสตร์ชาติคือมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเพราะนั้นหลักพุทธธรรมที่นำมาเป็นกลไกขับเคลื่อนงานทุกอย่างทุกโครงการนั้นเป้าหมายคืออย่างเดียวกันคือสันติสุขชีวิตของคนมีคุณภาพนะอันนี้ก็เป็นการขับเคลื่อนโดยหลักพุทธธรรมซึ่งหน่วยอบรมชาชนตำบลโครงการธรรมสัญจรโครงการคุณภาพชีวิตก็เอารูปแบบมาจากรถด่วนขบวนพิเศษนั่นเองแต่ไปตั้งชื่อแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ก็ช่วยกันขับเคลื่อนเอาหลักศีลหลักธรรมไปประกาศไปเผยแพร่ก็จะสร้างความสุขความสงบเกิดขึ้นเพราะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนาชื่นชมในส่วนของคณะสงฆ์มีท่านเจ้าอำเภอได้พร้อมกับคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่ส่วนของภาครัฐก็มีทั้งท่านรองประธานองค์การรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านนายอำเภอท่านผู้อำนวยการสำนักพุทธและวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับส่วนองค์การท้องถิ่นก็จะมีท่านนายกผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านเหล่านี้ทุกภาคส่วนได้มาพร้อมกันช่วยกันขับเคลื่อนเพื่อไปสู่ความสุขความสงบขออนุโมทนาชื่นชมและขอบุญกุศลที่เราได้มากระทำบำเพ็ญกันวันนี้ได้ปกป้องคุ้มครองทุกท่านทุกคนได้อยู่เย็นเป็นสุขนิราศคลาดแคล้วจากทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงให้เจริญด้วยอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารธรรมสารสมบัติรุ่งเรืองด้วยลาภยศสรรเสริญสุขมุ่งมาตรปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดสมความตั้งใจจงทุกประการเทินสาธุครับขอกราบขอบพระคุณในเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อองค์ประธานสงฆ์ครับลำดับนี้ก้าวขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์ได้กล่าวขอบพระคุณพระมหาเถระและนำเจริญจิตตภาวนาเพื่อความบริบูรณ์แห่งทานามัยศีลไมยและภาวนาไมยหลังจากนั้นพ่ออาจารย์สะอาดจะได้เชิญชวนแผ่เมตตาครับการบูชามีสองประการอามิสบูชาได้ถวายธูปเทียนดอกไม้บูชาต่อพระรัตนตรัยต่อพระมหาเถระครูบาอาจารย์การที่เราทั้งหลายได้ประพฤติธรรมก็ได้แก่การมาปฏิสันทานต้อนรับซึ่งกันและกันแล้วการรู้จักคุณของบุญพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพุทธมงคลท่านกล่าวถึงว่าความกตัญญูนั้นก็คือรู้จักคุณของคนแล้วเรารู้จักคุณของบุญเรารู้จักคุณของสิ่งที่มีคุณคือขันธ์ธาตุทั้งหลายทั้งมวลทั้งภายในภายนอกการที่เราจะเข้าถึงการบูชาอันที่สองคือปฏิบูชาหรือว่าธรรมบูชาโดยการเอาสิ่งที่เราได้มาแต่เกิดจากคันแม่ก็คือเรามีหูดังมีจมูกเนาะสามารถหายใจเข้าออกได้เราได้สิ่งเหล่านี้มาเนี่ยได้เกิดแล้วก็ใช้บำรุงธาตุขันธ์นี้ทุกวาระโอกาสทางตื่นได้รับวันนี้ขอทั้งหลายได้ปฏิบูชาคือการภาวนาคือการสงบจิตให้อยู่กับการจดจ่อต่อเนื่องให้อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหูหายใจออกหูหายใจเข้ายาวก็หูยาวหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าสั้นหายใจเข้าขอของเราตั้งใจหายใจเรื่อยๆจนถึงหายใจเข้าท้องพองหายใจออกท้องยุบก็ภาวนาว่าพองหนอหรือยุบหนออย่างนี้เป็นต้น3 หน 7 หนแล้วก็เป็นมหากุศลได้เพราะระงับดับความคิดความฟุ้งไปชั่วขณะหนึ่งก็ถือว่าเป็นบุญนี้เราเรียกว่าบุญภาวนาเนาะขอเราทั้งหลายได้เข้าสู่กันเจริญจิตตภาวนาเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
ต่อไปนะบัดนี้ตามสมควรแก่เวลาก่อนที่เราจะได้แผ่บุญกุศลแผ่เมตตาธรรมต่อสมควรแก่เวลาร่วมกันกล่าวคำปณิธาน สมควรแก่เวลาขอมรรคนายกนำแผ่เมตตาต่อไป อิตังตานะกัมมังเนปานาปัจจายโยโหนตุโนนิจจังอิตังศีลากัมมังเนปานาปัจจายโยโหนตุโนนิจจังอิตังภาวนากัมมังเนปานาปัจจายโยโหนตุโนนิจจังยังกินจิโกสาลังกัตตาปังกัมมังสัพเพหิอันเตหิกาตังปุญญังโนอนุโมทันโตโสนันโตพนโตเยเทวาอัสสมิงทาเนอาทิกาตาทิกาโยกาสัตตาหนตุสัพพสัตตาสุขีอัตตานังปาริหารันตุมาตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขปามุจจันตุสัพเพยาตากาสุขิตาหนตุทุกขปามุจจันตุสัพเพอายาตากาสุขิตาหนตุทุกขปามุจจันตุสัพเพติสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาหนตุทุกขปามุจจันตุสัพเพนิคัตตาสุขิตาหนตุทุกขปามุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหนตุทุกขปามุจจันตุสัพตุโยเกสาธาตุโยอะระหันตาตาตุโยเจติยังกันทากุติจัตตุลาสิติสหัสเสธัมมะกันเตสัพเพตังปาตะเจติยังอาวันตามิสัพพโสวันตาพระเถระเนอวันตามิพันเตสัพพังอปาลาทังคามาธาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากาตังปุญญังไมหังตาทปังสาธุสาธุอนุโมทามิจัตตาโลตัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุเชิญทุกท่านได้โปรดยืนขึ้นครับชาติเป็นเอกเชกดวงใจไทยทั้งชาติพุทธศาสตร์เป็นหลักแห่งศักดิ์ศรีพระมหากษัตริย์ฉัตรชีวิตสิทธิเสรี
สามสิ่งนี้สุดประเสริฐเราเทิดทุนทั้งหมดตรงถวายคำนับ สัญจรในวันนี้งดงามเรียบร้อยบริบูรณ์สมบูรณ์ทุกประการนะครับตอนก่อนจะเริ่มฝนก็โปรยปลายเสร็จสิ้นโครงการฝนก็โปรยปลายนิดหนึ่งเป็นการประพรมน้ำพระพุทธ